คลิปนี้เป็นการรวมเรื่องเล่าหลอนของเดือนเมษายนมาให้ผู้ฟังได้ฟังกันแบบยาวๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับฟังได้เลยครับ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่งเชื่อกันว่าสิงสู่อยู่ในตัวคนเพศหญิงซึ่งโดยมากมักจะเป็นหญิงสูงวัยชอบกินของสดคาวมันออกหากินเวลากลางคืนแต่ไปแค่หัวกับตับไตไส้พุงส่วนร่างกายทิ้งไว้ที่บ้านเวลาไปจะเห็นเป็นดวงไฟโตๆสีแดงโดยจะเริ่มออกหากินตั้งแต่หัวค่ำและจะกลับเข้าล่างเวลาใกล้รุ่งสางและนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณกันจอมพลังที่ได้มาเล่าในรายการ The Shock ผมจึงหยิบยกเรื่องนี้มาถ่ายทอดในรูปแบบของรายการเรื่องเล่าหลอนให้ผู้ฟังได้ฟังกันคุณกันได้เล่าว่าย้อนกลับไปตอนนั้นผมอายุ15ตอนนั้นผมไปทำบุญกับแม่ทางภาคอีสานแล้วได้ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ติดแม่น้ำโขงวัยรุ่นยุค 90 จะรู้กันดีจะชอบติดโทรศัพท์กันเวลาตอนกลางคืนจะโทรหากันเป็นชั่วโมงผมได้นอนห้องเดียวกับแม่ที่โรงแรมถ้าจะคุยโทรศัพท์ในห้องเดี๋ยวแม่ก็จะด่าก็เลยลงไปคุยข้างล่างก็แล้วกันลงลิฟต์มาถึงข้างล่างก็คุยอยู่ตรงล็อบบี้สักพักเลยเดินออกไปข้างหลังโรงแรมเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเขินรีเซพชันพอออกมาหลังโรงแรมเห็นทางขวามือของโรงแรมติดอยู่กับสวนสาธารณะกำแพงสวนสาธารณะก็ไม่สูงมากสูงแค่หัวเข่าเองเลยเดินข้ามกำแพงออกไปตากอากาศชิลๆที่สวนสาธารณะตอนนั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนได้ไฟในสวนสาธารณะมันก็ยังเปิดสว่างอยู่นะครับพอเราคุยเพลินคุยไปเรื่อยๆก็เดินจากฝั่งโรงแรมเดินไปจนสุดสวนสาธารณะเดินวนไปเดินมาเรื่อยๆก็ตามภาษาวัยรุ่นที่กำลังคุยโทรศัพท์แล้วอยู่ๆไฟในสวนสาธารณะก็ดับคิดว่าใครมาปิดเปล่าวะแต่คิดว่าเขาคงตั้งเวลาไว้เพราะตอนนี้มันก็ตี 3พอดีแต่เราก็ยังนั่งคุยอยู่แล้วก็เดินไปเดินมาสักพักผ่านไปประมาณ10 กว่านาทีเท่านั้นเองครับผมหันจากริมกำแพงสวนสาธารณะมองกลับไปที่โรงแรมก็เห็นไฟจากโรงแรมอยู่พอรั้วมันเตี้ยผมมองไปทางที่ผมออกมาจากหลังโรงแรมผมเห็นไฟสีส้มสูงประมาณคนคิดว่าน่าจะเป็นไฟฉายสมัยก่อนไฟฉายมันไม่ได้สว่างเหมือนสมัยนี้นะครับข้างในมันจะเป็นหลอดไส้เวลาเปิดเหมือนคือไฟมันจะค่อยๆชาร์จก่อนแล้วแบตข้างในมันจะกลมๆใหญ่ๆมันก็จะเป็นเหมือนว่าคนเนี้ยเปิดไฟแล้วมันจะค่อยๆสว่างแล้วก็เหมือนว่าเขาหันมาทางผมก็นึกว่าเป็นรปภ.เขาน่าจะมาไล่เพราะว่าเขาปิดไฟแล้วไฟฉายค่อยๆเปิดแล้วก็ดับค่อยๆเปิดแล้วก็ดับผมก็มองว่าเอ๊ะเขาจะมาด่าเราหรือเปล่าวะเลยใจดีสู้เสือว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเขาแล้วไฟมันก็เดินมาหาผมด้วยนะตอนแรกไฟมันอยู่สูงมันเหมือนเขาถือไฟฉายเอื้อมมือขึ้นสูงแล้วจากที่มันสูงมันก็เริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆจนถึงข้อเท้าผมเลยหยุดผมคิดว่าถ้าเป็นรปภ.เขาจะเอาไฟฉายส่องลงทำไมถึงข้อเท้าเขาทำตกหรือเปล่าวะก็หยุดดูและพอผมเดินเข้าไปใกล้ไฟเขาเข้ามาใกล้ผมมากเขาก็หยุดต่างคนต่างหยุดคือสถานการณ์ตอนนั้นมันมืดหมดเลยนะครับเพราะเขาปิดไฟพอมันมืดจากที่ผมจะเดินตรงไปเพื่อไปข้างหลังโรงแรมทางเดิมที่ผมออกมาผมก็คิดว่าจะไปทางหน้าโรงแรมดีกว่าเพราะทางนั้นมีแสงไฟสว่างจากทางถนนผมก็เลยหลีกออกมาทางซ้ายจะเดินไปทางถนนแล้วก็เห็นศาล
ผมเลยไปหยุดอยู่ตรงข้างศาลเป็นศาลเพียงตาศาลเป็นศาลไม่เล็กนะครับศาลค่อนข้างใหญ่เหมือนมีหลังคาที่คนสามารถเข้าไปหลบได้ผมก็ไปหลบอยู่ข้างศาลแล้วตอนนี้ฝั่งซ้ายมือของผมคือรั้วของโรงแรมผมหันกลับไปทางเดิมคาตาเลยครับฟีลเหมือนในหนังเลยพอไฟสว่างออกมานี่เลือดเต็มปากเลยครับผมบอกเลยผมเจอของแท้เลือดเต็มปากแล้วไฟสีส้มๆคืออารมณ์เหมือนหัวใจเหมือนเครื่องในแล้วตาเขาก็ถลนออกมาผมฟูเหมือนโดนไฟช็อตเป็นผู้หญิงผมฟูแล้วตาก็สบตากันเลยระยะนี้ไม่ไกลมากผมเห็นเขาเห็นผมแล้วสิ่งแรกที่ผมทำนะครับวิ่งใช่ครับใครจะอยู่ล่ะครับผมเป็นคนไม่กลัวผีนะแต่ผมกระโดดข้ามกำแพงเลยพอผมข้ามกำแพงได้ผมวิ่งกลับโรงแรมทางเดิมแล้วผมกลับเข้าไปในโรงแรมอย่างเร็วมากผมวิ่งไปนั่งที่ล็อบบี้พนักงานที่ล็อบบี้ถามน้องวิ่งเข้ามามีอะไรหรือเปล่าผมก็ถามบอกว่าพี่ปกติพี่เคยเห็นอะไรในสวนสาธารณะไหมเขาก็เลยถามว่าน้องเห็นอะไรน้องเล่าให้พี่ฟังหน่อยผมบอกเห็นเหมือนคล้ายๆเหมือนกระสืออ๋อเห็นประจำข้ามมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเราเขามากินกบที่นี่ทำให้ผมนึกได้ว่ามันมีกบอยู่ตรงสวนสาธารณะจริงๆแล้วเลือดที่ผมเห็นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือดกบผมเลยถามพี่เขาว่าเฮ้ยพี่แล้วมันไม่เป็นไรเหรอพี่เห็นบ่อยๆเขาไม่ได้มาทำร้ายเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาบอกว่าถ้าเขาเห็นหน้าเราเห็นหน้าเขาถ้าเขากลัวเขาก็หนีแต่ถ้าสมมุติเขากลับเข้าร่างได้เขาจำได้ว่าเราเป็นใครหรือเป็นคนในหมู่บ้านหรือเป็นคนที่เขารู้จักเขาจะมาฆ่าเราปิดปากถ้าเขารู้จักเราเขาก็กลัวเราจะไปบอกคนอื่นว่าเขาเป็นกระสือผมเลยรีบกดลิฟต์ขึ้นห้องแล้วล็อกห้องทันทีแต่ขึ้นมาบนห้องแม่ผมกับทุกคนก็หลับหมดแล้วผมไม่กล้าบอกใครเพราะอีกวันหนึ่งก็จะออกจากพื้นที่แต่ถ้าพอออกจากพื้นที่ผมก็กลัวอย่างที่พี่เขาบอกมันจะรู้จักเราหรือเปล่าวะมันจะจำหน้าเราได้หรือเปล่าวะมันจะตามมาคิดว่าเราจะไปบอกคนอื่นจะมาฆ่าเราไหมแต่ก็ออกจากพื้นที่โดยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครแต่พอหลังจากนั้นกลับมาที่กรุงเทพผมก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหมดทุกคนเพื่อนก็บอกว่าผมเพ้อเจ้อเล่าให้แม่ให้ทุกคนในครอบครัวฟังผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเขาไม่เชื่อกันเพราะบ้านผมก็ไม่ได้เป็นคนกลัวผีทุกคนก็ไม่เชื่อถ้าไม่เห็นผมก็เป็นคนไม่เคยกลัวผีอะไรเลยเหมือนกันคือถ้าคนอื่นมาเล่ามาพูดผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองและนั่นคือสิ่งที่ผมเจอครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าคนไม่เคยเจอกับตัวเองไปบอกคนอื่นก็คงไม่มีใครเชื่อแต่ทางที่ดีไม่เจอดีกว่านะครับย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อนตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ11 ขวบเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ผมอาศัยอยู่กับพ่อแม่และพี่ๆในอำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์โดยลักษณะที่บ้านอาศัยอยู่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นขึ้นสูงไม่มากนักหน้าบ้านติดถนนลาดยาง2 เลนหลังบ้านเป็นสวนมะพร้าวมีเนื้อที่ประมาณ 6-7 ไร่หลังสวนเป็นคลองน้ำธรรมชาติโดยกิจวัตรประจำวันของผมในวัยเด็กพอหลังเลิกเรียนผมก็จะไปเล่นตามภาษาแต่จะมีงานหนึ่งที่ผมจะต้องทำเป็นประจำทุกวันก็คือการปอกมะพร้าวเพื่อให้แม่ไปขายโดยวิธีการเก็บมะพร้าวที่บ้านผมจะไม่ได้ใช้ลิงเก็บนะครับแต่จะใช้คนขึ้นไปเก็บมะพร้าวที่มันแก่แล้วโดยค่าจ้างในการเก็บมะพร้าวในสมัยนั้นจะอยู่ที่ต้นละ5 บาทคนที่มารับจ้างขึ้นมะพร้าวให้ที่บ้านผมเป็นประจำชื่อพี่ดำอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับพี่ดำเป็นคนในละแวกหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่นี่แหละ
แกมารับจ้างขึ้นเก็บมะพร้าวให้แม่ผมเป็นประจำขอเล่าลักษณะของพี่ดำก่อนแล้วกันนะครับพี่ดำเป็นชายชะกันวัยกลางคนแข็งแรงช่ำชองในการปีนต้นไม้เรียกว่าเป็นเซียนเลยก็ว่าได้ครับครั้งหนึ่งผมเคยเห็นแกขึ้นไปตีผึ้งหลวงด้วยมือเปล่าตอนนั้นผมทึ่งมากอยากเก่งให้ได้แบบแกบ้างเวลาที่แกมาขึ้นมะพร้าวที่บ้านผมถ้าต้นไหนที่มีอยู่ใกล้ๆกันแกก็จะใช้วิธีการโยกปลายต้นมะพร้าวไปหาอีกต้นจะได้ไม่เสียเวลาในการปีนขึ้นปีนลงทุกครั้งที่แกมาขึ้นมะพร้าวที่บ้านผมแม่ผมก็จะหาข้าวหาปลาหาเครื่องดื่มชูกำลังหรือบางครั้งอาจจะมีเหล้าขาวมาเลี้ยงพี่ดำเป็นประจำทุกครั้งมาวันหนึ่งน่าจะเป็นวันเสาร์เพราะว่าวันนั้นผมไม่ได้ไปโรงเรียนแม่ได้จ้างให้พี่ดำมาขึ้นมะพร้าวในสวนตั้งแต่ตอนสายๆผมก็มีหน้าที่ในการเดินดูแล้วก็จดว่าพี่ดำขึ้นต้นไหนไปบ้างแล้วได้กี่ต้นแล้วพอขึ้นเสร็จผมก็จะเอารถเข็นไปตามเก็บมะพร้าวที่อยู่ตามสวนเอามากองรวมกันไว้ที่หลังบ้านสรุปวันนั้นขึ้นได้40ต้นเหมือนทุกๆครั้งวันนี้แม่ผมก็เลี้ยงข้าวปลาอาหารพี่ดำวันนั้นพี่ดำบอกกับแม่ผมว่าส่วนที่เหลือที่ยังขึ้นไม่หมดเดี๋ยวจะมาขึ้นให้วันจันทร์นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ติดงานต้องไปตัดต้นมะพร้าวให้กลับบ้านตาสองแม่ผมก็บอกไว้ว่าแล้วอย่าลืมมานะไม่ใช่หายหัวไปเลยล่ะพอเช้าวันอาทิตย์หลังจากดูการ์ตูนช่อง9จบวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะว่าวันนี้พี่ดำไม่ได้มาขึ้นมะพร้าวผมก็ไม่ได้ต้องไปตามเก็บมะพร้าวตามภาษาเด็กในยุค90ไม่ได้มีมือถือไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เหมือนเด็กในสมัยนี้ก็ต้องไปหาเลาะเล่นตามไร่ตามสวนผมเลยไปหาเพื่อนข้างบ้านเพื่อนคนนี้ชื่อว่าหนุ่มผมก็ได้ไปชวนไอ้หนุ่มไปหาเลาะเล่นกันเลยคุยกันว่าเดี๋ยวบ่ายๆไปเล่นน้ำที่ฝายกันดีกว่าก่อนที่จะไปเล่นน้ำกันก็ต้องไปหาอุปกรณ์ในการเล่นน้ำกันก่อนนั่นก็คือเข้าไปเก็บมะพร้าวแห้งในสวนเอามามัดผูกกัน2ลูกทำเป็นทุ่นเวลาไปเล่นน้ำพอได้อุปกรณ์ในการเล่นน้ำแล้วผมกับเพื่อนก็พากันเดินเลาะริมคลองขึ้นไปทางต้นน้ำเดินผ่านสวนบ้านนั้นบ้านนี้ไปเรื่อยๆสมัยก่อนตามบ้านนอกสวนหรือไร่นาเขาไม่ค่อยล้อมรั้วกันสามารถเดินเลาะไปถึงกันได้หมดผมกับเพื่อนก็เดินกันมาเรื่อยๆจนถึงสวนของตาสองก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างนั่นก็คือมีคนอยู่ประมาณ10กว่าคนยืนมุงดูอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นทุกคนยืนกันนิ่งมากนิ่งจนเหมือนทุกอย่างบนโลกนี้หยุดเคลื่อนไหวเลยนะครับแต่มีผมกับเพื่อน2คนที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ให้ผู้ฟังลองนึกถึงภาพมิวสิกวิดีโอที่ทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวแต่กล้องยังแพนไปรอบๆเรื่อยๆอารมณ์จะประมาณแบบนั้นเลยครับพอผมกับเพื่อนเดินเข้าไปใกล้ๆก็เห็นมีร่างหนึ่งนอนอยู่ที่พื้นมีผ้าขาวม้าคลุมหน้าอยู่ด้วยความอยากรู้เลยเดินเข้าไปถามชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็ได้รู้ว่าพี่ดำมารับจ้างตัดต้นมะพร้าวในสวนของตาสองกับเพื่อนแกด้วยความประมาทหรือคาดไม่ถึงของแกก็ไม่รู้ตอนที่ตัดต้นมะพร้าวอยู่นั้นต้นมะพร้าวที่กำลังตัดอยู่ก็หล่นลงมาทับร่างของแกพอดีทำให้แกเสียชีวิตในทันทีผมยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็เลยหันไปหาเพื่อนพูดกับเพื่อนว่ากูว่าวันนี้เรายกเลิกไปเล่นน้ำกันก่อนดีกว่าวะเพื่อนผมก็ตอบกลับมาว่าวะกูก็ว่าอย่างนั้นแหละเราเลยพากันเดินกลับบ้านพอถึงบ้านก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมันผมก็เข้าไปในห้องของผมไปนั่งอยู่ที่เตียงเพราะยังระทึกกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาบอกลักษณะของห้องผมก่อนนะครับห้องที่ผมอยู่นั้นเป็นห้องที่ต่อเติมออกมาจากบ้านไม่มีหน้าต่างแต่ใช้ไม้ติดสลับกันเป็นซี่ๆโดยเว้นช่องว่างไว้เพื่อระบายอากาศประตูห้องเป็นสังกะสีเตียงนอนเป็นเตียงแบบโบราณที่มุมของเตียงทั้ง4ด้านจะมีเสาสูงขึ้นมา
แล้วใช้มุ้งครอบที่เสาเตียงอีกทีหนึ่งผมนอนนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมาอยู่บนเตียงจนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้พอมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนกลางดึกเพราะตอนนั้นมีแสงจากพระจันทร์ส่องมาที่ตาคืนนั้นน่าจะเป็นคืนเดือนหงายนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าหิวมากเลยเพราะว่าตอนเย็นยังไม่ได้กินข้าวเลยครับนึกในใจว่าไม่มีใครห่วงเราเลยเหรอวะกินข้าวก็ไม่มีใครมาปลุกประตูเปิดไว้ก็ไม่มีใครมาปิดให้กำลังคิดว่าจะลุกจากเตียงเพื่อไปดูว่าในครัวยังมีอะไรกินอยู่หรือเปล่าแต่พอหันไปดูที่ประตูก็ถึงกับสะดุ้งสุดตัวเลยครับเพราะว่าเจอกับอะไรก็ไม่รู้เป็นเงาดำๆยืนอยู่ตรงหน้าประตูจังหวะนั้นก็ดันมีเสียงหมาหอนขึ้นมาอีกพอผมลองพิจารณาอยู่สักพักถึงแม้จะเห็นได้ไม่ชัดแต่รูปร่างแบบนี้ความสูงประมาณนี้รู้ได้เลยครับว่าเนี่ยคือเงาของพี่ดำตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับเลยแกล้งนอนหลับตาในใจก็อยากจะสวดมนต์แต่ตอนนั้นจำบทสวดอะไรไม่ได้สักบทเลยแม้แต่นะโมตัสสะยังท่องไม่ถูกเลยครับผมได้แต่นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ในใจก็คิดว่าพี่ดำจะไปหรือยังวะเลยลองหันไปดูที่ประตูอีกครั้งเงาดำๆของแกก็ยังยืนอยู่ที่เดิมไม่กระดุกไปดิกไปไหนเลยแกมายืนอยู่เฉยๆไม่มีเสียงพูดอะไรตอนนั้นอยากจะถามแกว่าแกต้องการอะไรแต่ก็ไม่กล้าเลยได้แต่แกล้งนอนนิ่งๆอยู่เหมือนเดิมผ่านไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนมันนานแสนนานมากเลยครับลองหันกลับไปดูที่ประตูอีกครั้งเงาแกก็ยังยืนอยู่ที่เดิมคิดในใจว่าทำไงดีวะแล้วก็คิดได้ว่าต้องไปเรียกแม่แต่จะไปยังไงล่ะทางเดียวที่จะไปหาแม่ได้คือต้องเดินผ่านประตูที่มีร่างของพี่ดำยืนอยู่คิดอยู่นานในที่สุดก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีลุกขึ้นจากเตียงแล้วค่อยๆก้มหน้าเดินไปทางประตูเงานั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิมความรู้สึกตอนนั้นเหมือนแทบจะหยุดหายใจเลยครับแต่ก็ต้องแข็งใจเดินผ่านเงานั้นไปให้ได้ค่อยๆก้มหน้าเดินไปเรื่อยๆจะหลับตาเดินก็กลัวจะเดินไปชนร่างที่อยู่ตรงนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นคงสติแตกแน่ตอนที่กำลังจะเดินผ่านร่างนั้นก็เห็นเท้าสีดำๆแขนขาลำตัวเหมือนเป็นคนปกติเลยครับไม่ได้โปร่งใสไม่ได้ลอยจากพื้นเหมือนเรื่องอื่นๆที่เคยฟังมาและในที่สุดผมก็เดินผ่านร่างนั้นมาจนได้พอพ้นมาได้ก็รีบไปเคาะประตูเรียกแม่เหมือนแม่จะรู้อะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเรียกแม่แค่ครั้งเดียวไม่เกิน5 วินาทีแม่ก็ออกมาเปิดประตูผมก็พูดกับแม่ไปว่าแม่ขอนอนด้วยแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วผมก็เข้าไปนอนกับแม่จนถึงเช้าถึงเล่าให้แม่ฟังถึงเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อคืนแต่แม่ก็ตอบกลับมาแบบเรียบๆว่ามันคงแค่มาเก็บรอยเท้าของมันเฉยๆหรอกมั้งวันนั้นผมไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครับเพราะว่าเหมือนจะเป็นไข้แม่ก็เลยเอาสายสิญจน์มาผูกที่แขนเพื่อเรียกขวัญจากนั้นผมก็ขอนอนในห้องกับพ่อกับแม่อีกเป็นอาทิตย์กว่าจะกล้ากลับไปนอนห้องตัวเองแต่ก็ไม่ได้เจออะไรอีกแล้วครับและก่อนนอนทุกครั้งก็จะไม่ลืมล็อกประตูอีกแล้วครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่ผมนำมาถ่ายทอดในวันนี้สนุกไหมครับน่ากลัวกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเรื่องนี้มันน่ากลัวมากเลยครับภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นยังจดจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยครับถึงแม้จะผ่านมากว่า30 ปีแล้วก็ตามถ้าพูดถึงโค้งผาแดงเพื่อนๆที่อยู่ชลบุรีหรือใครที่เคยผ่านศรีราชาชลบุรีอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันนะครับเพราะที่นี่มีเรื่องเล่ามากมาย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเคยได้ยินมาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ครับจะเป็นยังไงไปลองฟังกันดูครับโค้งผาแดงจังหวัดชลบุรีอยู่บนเส้นทางหมายเลข3จากอ่าวอุดมมุ่งหน้าไปยังศาลปู่เจ้าสมิงดำศรีราชาในสมัยก่อนบริเวณโค้งมีไฟตามทางค่อนข้างน้อยและก่อนเข้าโค้งมีทางตรงเป็นเส้นยาวซึ่งคนที่ขับมาด้วยความเร็วจากทางตรงก็อาจจะลืมชะลอจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืนโค้งผาแดงนี้นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีคนร่ำลือถึงประสบการณ์ความน่ากลัวสยองขวัญกันมากจนชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าโค้งร้อยศพส่วนเรื่องราวหลอนๆที่ผมได้ยินมาก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันจากคนที่อ้างว่าเคยขับรถผ่านเส้นทางนี้ในช่วงดึกๆแล้วปรากฏเห็นอะไรแปลกๆบางคนเล่าว่าเจอเป็นเงาคนดำๆวิ่งข้ามถนนหรือบางทีก็เห็นว่าเป็นช้างเป็นม้ารวมถึงหมาดำตัวใหญ่ๆวิ่งตัดหน้าก็ยังมีทำให้รถเกิดอุบัติเหตุไปแล้วก็มากส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในตอนนี้เป็นประสบการณ์ของคุณแจ็คที่เรียกได้ถึงขนาดว่าต้องเสียเพื่อนไปเลยทีเดียวไปติดตามฟังกันได้เลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนโดยครั้งนั้นคุณแจ็คได้ไปวิ่งงานที่จังหวัดชลบุรีและขากลับประมาณตี 2ได้ขับรถผ่านโค้งแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าโค้งผาแดงหรือที่หลายคนมักเรียกกันว่าโค้งร้อยศพซึ่งทุกครั้งที่คุณแจ็คต้องขับผ่านโค้งนี้เขาจะชะลอรถทุกครั้งเพราะเนื่องจากว่าเป็นโค้งอันตรายและยังเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากในวันนั้นเขาขับรถมาตามทางตรงโดยก่อนจะถึงทางโค้งมันจะเป็นทางตรงและจะมีโชว์รูมรถอยู่โชว์รูมหนึ่งบริเวณข้างทางระหว่างนั้นคุณแจ็คพยายามวิ่งอยู่บนเลนซ้ายสุดจู่ๆก็มีรถวิ่งแซงขึ้นมาทางขวาแล้วรถคันนั้นก็แซงไปอยู่ๆก็หักตกลงไปที่ร่องกลางถนนคุณแจ็คเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับงงมากคิดว่านี่มันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ไม่ได้จอดรถลงไปดูหรือคิดจะลงไปช่วยแต่อย่างใดเพราะตอนนั้นถนนมันเปลี่ยวมากและน่ากลัวมากๆแถมยังมีรถของคุณแจ็คอยู่แค่คันเดียวจึงไม่กล้าที่จะจอดพอกลับไปถึงกรุงเทพคุณแจ็คก็ได้แต่นั่งคิดว่ารถคันนั้นเมื่อคืนเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะนึกสงสารแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปได้มากกว่านั้นพอมาวันหนึ่งคุณแจ็คก็มีธุระจำเป็นจะต้องกลับไปที่ชลบุรีอีกครั้งพอทำธุระที่นั่นเสร็จขากลับคืนนั้นยังโชคดีหน่อยที่เขาไม่ได้กลับมาคนเดียวแต่เขามีเพื่อนผู้ชายที่เป็นเซลล์ขายรถชื่อว่าโอนั่งคู่มากับเขาด้วยระหว่างทางทั้งคู่ก็พูดกันมาในรถเวลานั้นน่าจะประมาณตี 2แล้วซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับวันนั้นที่คุณแจ็คเห็นอุบัติเหตุพอใกล้ถึงโค้งผาแดงเพื่อนของคุณแจ็คที่นั่งมาด้วยได้ถามว่าศาลข้างหน้านั่นคือศาลอะไรคุณแจ็คก็ตอบไปว่าโค้งเนี้ยเป็นโค้งอันตรายจะมีรูปปั้นเสือใหญ่อยู่แล้วที่เนี่ยจะมีหนังฉายเกือบทุกวันเพราะชาวบ้านที่เขาบนไว้แล้วได้ก็เลยกลับมาแก้บนกันเพื่อนของคุณแจ็คจึงได้พูดว่าถ้าภายใน2 ปีนี้ถ้าข้าได้เป็นผู้จัดการนะข้าจะเอาเลือดมาถวายให้โค้งนี้เลยคุณแจ็คได้ฟังก็ถามกลับไปว่าและเองจะเอาเลือดที่ไหนไปถวายเพื่อนก็ตอบกลับมาว่าคือเลือดข้านี่แหละซึ่งเวลานั้นคุณแจ็คถึงกับอึ้งที่เพื่อนพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นแต่ก็ไม่อยากขัดอะไรเนื่องจากเรื่องแบบนี้ถ้าคนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อช่วงรถจะถึงโค้งผาแดงคุณแจ็คบอกกับตัวเองว่าถ้าวันนี้เจออีกแสดงว่าโค้งนี้มีจริงเฮี้ยนจริงในแบบที่เขาลือกันอย่างแน่นอนแล้วจึงค่อยๆชะลอรถวิ่งอยู่ที่เลนซ้ายแบบเดิมแล้วช่วงเวลานั้นก็ได้มีรถคันหนึ่งเร่งแซงขึ้นมาที่เลนขวาซึ่งเท่าที่ดูด้วยสายตาเขาน่าจะขับมาด้วยความเร็วที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นจะได้ปรากฏว่าพอรถคันนั้นขับมาใกล้ๆจะถึงโค้งอยู่ดีๆรถก็ฉลับแล้วตกลงไปล่องกลางถนนอีกแล้วคุณแจ็คกับเพื่อนที่นั่งมาด้วยต่างตกใจมากแล้วคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่ารถคันนั้นขับมาอยู่ดีๆแถมครั้งนี้ยังเห็นแบบเดียวกันกับเมื่อไม่กี่คืนก่อนที่เพิ่งจะเจอมาด้วย
เหตุการณ์ในคืนนั้นก็ผ่านไปหลังจากนั้นอีกประมาณ1 ปีเพื่อนของคุณแจ็คก็ได้เป็นผู้จัดการจริงๆซึ่งในตอนนั้นคุณแจ็คก็งงมากเพราะตอนนั้นอายุของเพื่อนเพิ่งจะแค่28 ปีเองก็ได้เป็นผู้จัดการแล้วจนในวันหนึ่งแฟนของเพื่อนคุณแจ็คได้โทรมาบอกว่าพี่แจ็คพี่โอรถคว่ำตอนนี้อยู่โรงพยาบาลที่ชลบุรีพอคุณแจ็ครู้เรื่องอีกวันก็ได้ขับรถไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแล้วถามกับเพื่อนว่าเรื่องมันเป็นมายังไงถึงได้เกิดอุบัติเหตุได้เพื่อนก็ไม่พูดอะไรเลยแต่คุณแจ็คก็สังเกตได้ว่าคล้ายๆเพื่อนจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณแจ็คจนกระทั่งถึงวันที่ออกจากโรงพยาบาลในวันนั้นคุณแจ็คก็ได้มารับเพื่อนกลับกรุงเทพด้วยโดยระหว่างทางที่ขับรถกลับมานั้นเพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าแจ็คข้ามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังวันที่ข้าประสบอุบัติเหตุนั้นข้าขับรถกลับจากพัทยาจะเข้ากรุงเทพตอนนั้นเวลาประมาณ2 ทุ่มข้าขับรถมาคนเดียวบนถนนไม่มีรถเลยก่อนจะถึงโค้งอีกสักประมาณ1-2 กิโลนี่แหละอยู่ๆข้าก็เห็นคนเดินอยู่2 ข้างทางเหมือนเรียงแถวกันยาวมากทุกคนใส่ชุดสีดำเหมือนกันหมดและในวันนั้นก็ไม่มีไฟทางเลยพอขับมาจนใกล้จะถึงโค้งคนหัวแถวที่เห็นเดินอยู่มันก็เริ่มจะล้ำเข้ามาในเส้นกลางถนนเรื่อยๆข้าก็เลยจอดรถและในกลุ่มนั้นมีคนหนึ่งเหมือนกำลังถือโลงแห่งานศพอยู่ด้วยใกล้กันมีเด็กผู้หญิงถือรูปอยู่ข้างหน้าแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองข้าตอนนั้นข้ายังเห็นรูปอยู่ในมือเด็กปรากฏว่าคนในรูปนั้นเป็นรูปข้าเองตอนนั้นข้ากลัวมากคิดว่าที่เจอนั้นคงไม่ใช่คนแน่ๆจึงรีบถอยรถแล้วมันก็เกิดเสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนนจนคว่ำคุณแจ็คเมื่อได้ฟังเพื่อนเล่าแล้วก็ขนลุกแล้วได้ถามเพื่อนต่อไปว่ามองเห็นวันมรณะในรูปหรือเปล่าเพื่อนก็ตอบกลับมาว่า21 ธันวาคุณแจ็คก็พูดว่าวันเกิดเองวันเกิดข้าถูกแต่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าจะตายวันที่21 ธันวาเหตุการณ์นี้ก็ได้ผ่านไปพร้อมคำถามในใจของคุณแจ็คว่าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้เหรอพอถึงวันที่21 ธันวามาถึงจริงๆเพื่อนที่ชื่อโอได้โทรมานัดเพื่อนทุกคนที่รู้จักรวมถึงตัวคุณแจ็คด้วยว่าให้มาฉลองวันเกิดที่บ้านจนถึงเวลา4 ทุ่มของวันที่21ในขณะที่ดื่มเหล้ากันอยู่นั้นเพื่อนที่ชื่อโอก็ได้หยิกขาคุณแจ็คและพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีใจว่าข้าไม่ตายแล้วเวลาผ่านไปเกือบ5 ทุ่มเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานเริ่มทยอยกันกลับคุณแจ็คก็เลยขอตัวกลับบ้างแต่พอขับรถออกมาได้ไม่ถึง15 นาทีแฟนของเพื่อนก็ได้โทรมาหาบอกว่าพี่โอหกล้มในห้องน้ำหัวไปฟาดกับที่วางสบู่เลือดออกเต็มห้องน้ำเลยคุณแจ็คเลยรีบวนรถกลับไปหาเพื่อนทันทีพอไปถึงบ้านเพื่อนก็เห็นพ่อตาของเพื่อนได้อุ้มเพื่อนออกมาในลักษณะคอพับเลือดไหลไม่หยุดคุณแจ็คคิดในใจว่าคงไม่รอดแน่จากนั้นก็รีบนำไปส่งโรงพยาบาลและเพื่อนคนนั้นก็ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจริงๆตรงกับสิ่งที่เพื่อนเล่าว่ามันจะตายในวันที่21เป๊ะเลยเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คุณแจ็คเชื่อโดยสนิทใจว่าเรื่องแบบนั้นมันมีอยู่จริงๆและทุกครั้งที่เขาไปธุระและทุกครั้งที่เขามีธุระที่จะต้องเดินทางผ่านโค้งผาแดงแห่งนี้อีกเขาไม่ลืมที่จะยกมือไหว้นับจากนั้นเป็นต้นมาสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็มองอยู่2 ประเด็นคือ1เรื่องความเชื่อและก็เรื่องความประมาทในด้านเรื่องความเชื่อนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครมีความเชื่อเหมือนเราได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็ไม่ควรพูดลบหลู่ดูหมิ่นหรือไปว่าร้ายความเชื่อของคนอื่นนะครับส่วนเรื่องการใช้รถใช้ถนนทุกครั้งเราควรจะต้องมีสติทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้เสมอก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้พัทยา
ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักและอาจเคยมาเที่ยวกันบ้าง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10-20 ปีที่แล้วความเจริญของพัทยาจะอยู่แต่ในแค่ตัวเมืองห่างจากตัวเมืองไปไม่ไกลก็เป็นแต่ป่าบ้านคนยังมีน้อยไม่เหมือนในสมัยนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้อ่านเจอกระทู้ในพันทิปครับเลยอยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆชาวเรื่องเล่าหลอนได้ฟังกันผู้เขียนกระทู้ได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กแว้นอยู่เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาเหมือนกันผมเป็นเด็กพัทยาครับผมอยู่กับกลุ่มพวกพี่ๆกลุ่มหนึ่งพี่เขาโตกันหมดแล้วอายุประมาณ20-30ได้พวกเขาจะขับรถเล่นไปสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ในกลางคืนเพื่อนั่งดื่มสุรากันตามภาษาวัยรุ่นที่กำลังจะโตแต่ผมไม่ดื่มนะครับผมไม่ชอบดื่มครับผมแค่ไปนั่งเล่นกับพวกพี่เขาเฉยๆส่วนสถานที่ที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งแถวพัทยาครับแต่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับจะอยู่นอกเขตพัทยาขอไม่บอกสถานที่นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับซึ่งผมก็เคยมาที่นี่ตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วสมัยเด็กผมจะชอบมาเล่นน้ำที่นี่กับครอบครัวพอเริ่มโตมาก็เป็นเด็กแว้นก็มากับกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นแทนตอนนั้นผมไปกันดึกๆแล้วครับน่าจะช่วงเวลาประมาณเลยเที่ยงคืนไปแล้วพวกพี่ๆที่ไปกันก็มีพี่ผู้ชาย 3-4 คนแล้วก็มีพี่ผู้หญิงอีก2 คนแล้วก็ผมกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งชื่อว่าหนึ่งอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับตอนนั้นผมก็พากันขับรถไปที่อ่างเก็บน้ำโดยผมเนี่ยจะซ้อนท้ายกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเอกอันนี้ก็นามสมมุตินะครับผมกับเพื่อนอัด3ซ้อนท้ายรถพี่เอกไปนอกนั้นเขาก็นั่งซ้อนกันไปเป็นคู่ๆก่อนจะถึงที่พวกพี่เขาก็แวะร้านสะดวกซื้อแถวขอบอ่างเพื่อเตรียมเครื่องดื่มเตรียมสุราน้ำแข็งตามปกติผมขับรถไปถึงหน้าทางเข้าผมก็กลัวนะครับเพราะข้างในมันมืดมากแล้วก็เคยได้ยินเหมือนกันว่ามีเรื่องลี้ลับอยู่บ้างพอเข้ามาถึงข้างในก็เป็นถนนเล็กๆประมาณ2 เลนยาวไปจนสุดขอบอ่างซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำขวามือเป็นป่าตรงถนนตอนนั้นน่าจะไม่มีไฟนะครับเพราะจำได้ว่ามืดมีแค่แสงไฟรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มพวกผมอ่างนี้จะมีวัยรุ่นมานั่งเล่นตอนกลางคืนอยู่บ้างอยู่กลุ่ม2 กลุ่มตอนนั้นที่ผมไปวัยรุ่นอีกกลุ่มก่อนหน้าผมก็กลับกันพอดีผมเลยไปนั่งตรงสะพานริมทางผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะเรียกสะพานหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับเพราะมันข้ามไม่ได้มันเข้าไปนั่งหรือไปยืนโกรกลมได้พวกพี่ๆก็นั่งจองที่กันเอาเครื่องดื่มน้ำแข็งแก้วน้ำไปวางแล้วก็นั่งตั้งวงกันผมก็นั่งเล่นอยู่แถวนั้นไม่ได้อยู่ในวงพวกพี่เขาก็พากันดื่มนั่งเล่นกันผมจำไม่ได้ว่าตรงนั้นมีไฟหรือเปล่าหรือเอาไฟมาจากรถก็ไม่รู้ตอนนั้นพี่ที่ชื่อเอกเขาเป็นคนมีเซนส์นะครับแล้วเขาก็สัมผัสกับอะไรแปลกๆได้ตลอดตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรคงคิดว่าพี่เขากลัวเฉยๆพวกผมนั่งเล่นกันได้สักพักเพื่อนผมที่ชื่อว่าหนึ่งก็โทรศัพท์เข้ามันเลยขอตัวไปคุยโทรศัพท์หนึ่งเดินไปตามถนนที่มืดๆนั่นแหละเพราะในกลุ่มพวกพี่เขาคุยกันเสียงดังแล้วหนึ่งก็เดินหายเข้าไปในความมืดเลยผมมองไม่เห็นตัวมันเลยไม่รู้มันกล้าเดินไปคนเดียวได้ยังไงผมก็ปล่อยมันไปครับไม่กล้าเดินตามไปเพราะผมก็กลัวเหมือนกันตอนนั้นทุกคนเฮฮากันมากคุยเล่นหัวกันเสียงดังสนุกสนานเหมือนไม่กลัวกับความมืดและบรรยากาศในตอนนั้นเลยเวลาผ่านไปสัก1 ชั่วโมงพวกพี่เขาก็ยังนั่งสังสรรค์กันอยู่ผมก็นั่งเล่นอย่างเดียวสักพักผมสังเกตเห็นพี่เอกเงียบไปผิดปกติจากตอนแรกที่เฮฮาดีแต่อยู่ดีๆกลับนิ่งซะงั้นผมก็นึกถึงคำพูดที่พี่เขาพูดตอนแรกว่าพี่เขารู้สึกแปลกๆผมก็เลยถามพี่เขาไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่เอกบอกกับผมว่ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองอยู่พี่เอกพูดกับผมด้วยน้ำเสียงสั่นๆตัวพี่เขาเกร็งๆเหมือนกลัวอะไรสักอย่างตอนนั้นแหละผมก็กลัวไปด้วยเลยแล้วพี่ทุกๆคนได้ยินเสียงที่พี่เอกพูดพวกเขาก็เลยเงียบๆ เพราะเริ่มกลัวๆเหมือนกันละแต่เขาก็ยังนั่งดื่มกันต่อ
แล้วพี่เอกก็ลุกขึ้นยืนเกาะราวสะพานมองไปรอบๆตัวแข็งๆสั่นๆแป๊บหนึ่งพี่เขาก็อุทานดังขึ้นมาว่าเฮ้ยพร้อมกับเด้งตัวถอยหลังออกจากราวทำเอาทุกคนสะดุ้งผมก็ถามว่าเป็นอะไรด้วยความตื่นเต้นคิดว่าพี่เอกต้องเจออะไรแน่ๆแต่พี่เขาไม่ยอมบอกพี่เขาก็เงียบๆแล้วบอกว่ากลับกันเถอะพี่ทุกคนก็เริ่มรู้แล้วเพราะพี่เอกเป็นคนที่ชอบเจอเรื่องแบบนี้ตลอดพี่ทุกคนเลยเตรียมตัวเก็บของกลับทุกคนต่างพากันกลัวผมมองหาเพื่อนที่เดินไปคุยโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วตอนนี้ยังไม่กลับมาสักทีมันคุยโทรศัพท์กับแฟนมันคาดว่าคงจะทะเลาะกันหรือเปล่าคุยกันนานขนาดนั้นแต่ไปหมกตัวอยู่ในความมืดเป็นชั่วโมงเนี่ยนะอยู่ได้ยังไงผมเลยหันไปถามคนอื่นว่ามีใครเห็นไอ้หนึ่งบ้างไหมมันเดินกลับมาหรือยังทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นเลยผมก็เลยตะโกนเรียกชื่อมันไปทางมืดๆที่มันเดินไปนั่นแหละเพราะผมไม่กล้าเดินไปเรียกได้แป๊บหนึ่งมันก็เดินออกมาจากความมืดด้วยท่าทางเฉยๆหน้าซีดๆเหมือนจะร้องไห้ผมเลยถามมันไปว่าทำไมไปนานจังวะหนึ่งมันก็เลยตอบกับผมมาว่าเมื่อกี้มันคุยโทรศัพท์อยู่ก็เลยเดินไปเรื่อยๆแล้วไปเจอลุงคนหนึ่งกำลังนั่งตกปลาอยู่ในที่มืดซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากตรงที่ผมนั่งอยู่มากแล้วลุงเขาก็คุยกับหนึ่งผมนี่แบบเฮ้ยลุงมานั่งตกปลาอะไรตอนดึกๆขนาดนี้แล้วคือทางมันก็มืดมากตอนนั้นผมกำลังหวั่นๆจากพี่เอกมาเจอเรื่องที่หนึ่งเล่าผมยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่หนึ่งมาเล่าต่อว่าหนึ่งเดินคุยโทรศัพท์ไปเรื่อยพอเห็นลุงเขานั่งตกปลาอยู่ด้วยความสงสัยว่าลุงนั่งอะไรที่มืดๆขนาดนี้แล้วหนึ่งก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าลุงเขาเป็นคนหรือเปล่าหนึ่งเลยเดินเข้าไปถามว่าลุงมานั่งทำอะไรคนเดียวครับในใจตอนนั้นผมก็คิดว่าโว้ไอ้นี่กล้ามากตอนที่หนึ่งมันเห็นเป็นเงาลุงแก่ๆตัวเล็กๆนั่งหลังค่อมๆปักเบ็ดตกปลาอยู่กับมีถังน้ำที่มีปลาอยู่ในถังเป็นถังเล็กๆอยู่ข้างลำตัวลุงเขาก็คุยกับหนึ่งบอกว่ามาตกปลาคุยกันได้2-3ประโยคหนึ่งก็ได้ยินเสียงที่ผมตะโกนเรียกมันเลยหันหลังกลับมามองที่ผมตรงที่ผมอยู่นั้นพอมีแสงสว่างแต่ที่หนึ่งมันยืนอยู่มันมืดมากหนึ่งมันเลยมองเห็นตัวผมแต่ผมมองไม่เห็นหนึ่งแล้วหนึ่งก็หันกลับไปหาลุงปรากฏว่าลุงไม่อยู่แล้วไม่เหลือแม้แต่ถังกับเบ็ดตกปลาก็ไม่อยู่หนึ่งหันหลังกลับมามองผมแค่วินาทีเดียวเองมั้งคือลุงแกหายไปในพริบตาหนึ่งเลยรีบเดินมาหาผมพอหนึ่งเล่าเสร็จผมก็เล่าให้พี่ๆฟังเขาเลยกลัวกันรีบขับรถกลับในตอนนั้นเราทุกคนมองไปรอบๆที่มีแต่น้ำกับป่ามืดๆลมเย็นๆอากาศที่นี่ชวนหลอนมากมองไปทางไหนก็จินตนาการไปหมดเห็นอะไรดำๆก็จินตนาการว่าเป็นผีไปหมดพวกผมเลยรีบขับรถกลับผมกับหนึ่งก็ซ้อนท้ายพี่เอกผมนั่งกลางหนึ่งนั่งหลังตอนที่ขับรถกลับยังไม่ทันจะออกจากที่ผมนั่งกันเมื่อกี้ได้ไกลนักซึ่งกว่าจะออกถึงประตูทางก็ไกลอยู่เหมือนกันพี่เอกขับรถตามหลังเป็นคันสุดท้ายอยู่ๆพี่เขาก็ทำท่าตกใจพร้อมสะบัดขาขับรถแบบเก้ๆกังๆพร้อมบิดคันเร่งผมก็งงก็ถามว่าทำไมมีอะไรเหรอพี่เอกก็ยังไม่ตอบอะไรจนผ่านไปประมาณ5 นาทีผมก็ถามย้ำว่ามีอะไรด้วยความอยากรู้พี่เอกก็บอกว่าเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนมาจับขาพอหันไปมองก็เห็นเป็นผู้หญิงจับขาอยู่พร้อมมองหน้าแกแต่ลำตัวตั้งแต่อกลงไปถึงขาลากไปกับพื้นถนนเลื่อนตามรถมอเตอร์ไซค์ที่เรากำลังขับกันอยู่พี่เอกเลยตกใจสะบัดขาแล้วผัดกลับไปมองข้างหน้าหันมาก็ไม่เห็นผู้หญิงที่จับขาแล้วแถมมองตรงกระจกก็เห็นขาเด็กห้อยอยู่บนคอแกอีกแต่ยังดีที่พี่เอกแกคุมสติได้อยู่ไม่อย่างนั้นตกใจรถล้มแน่ผมกับเพื่อนที่นั่งซ้อนอยู่ก็หลอนแทบจะร้องไห้พอขับรถออกมานอกอ่างเรียบร้อยผมเลยถามเขาว่าแล้วตอนที่ร้องตะโกนเป็นอะไรเห็นอะไร
พี่เขาเลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่พี่เอกรู้สึกว่ามีคนมองพี่เอกเลยลุกขึ้นเอามือจับขอบราวแล้วมองไปรอบๆเพื่อหาเจ้าของสายตาที่มองมาพอพี่เอกหันลงไปมองที่ข้างล่างแกก็เห็นหัวคนเห็นแค่หัวนะครับไม่มีตัวแล้วก็ไม่ได้เห็นแค่หัวเดียวด้วยเห็นหัวหลายๆหัวกองอยู่เต็มโขดหินด้านล่างแล้วมองมาที่แกเป็นสายตาเดียวกันมองแบบตาเบิกกว้างสายตาดุดันน่ากลัวเหมือนคนอาฆาตพี่เอกเลยตกใจมากเลยร้องตะโกนออกมาพร้อมเด้งตัวออกแล้วก็ไม่กล้าไปยืนตรงขอบราวและมองลงไปอีกผมฟังแล้วหลอนมากเลยครับผมคิดว่าดีนะที่ผมไม่ได้เจออะไรพวกพี่ๆเขาเลยแยกย้ายกันกลับบ้านกันหรือไปดื่มกันต่อที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะคงอารมณ์ค้างหน้าดูแต่ผมพี่เอกกับเพื่อนผมก็ยังไม่กลับเลยชวนกันไปอ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่งที่อยู่แถวพัทยานี่แหละซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้คิดอะไรกันนะไปกัน3 คนพี่เอกเลยขับรถไปอีกอ่างซึ่งจะบอกว่าทางที่ไปเนี่ยหลอนพอสมควรเลยไฟข้างทางสลัวๆแสงน้อยมากมีป่าข้างทางจนตอนที่ใกล้จะถึงอ่างทีเนี้ยไม่มีไฟข้างทางเลยทางข้างหน้าเป็นป่า2 ข้างทางแล้วก็มืดมากแต่พอขับรถไปเรื่อยๆแบบช้าๆพอกำลังจะเข้าทางที่มืดๆหนึ่งมันก็ซบหลังผมก้มหน้าแล้วบอกว่าเฮ้ยกลับกันเถอะเลี้ยวรถกลับเลยผมก็ถามหนึ่งไปว่าเป็นอะไรหนึ่งก็บอกกลับก่อนเร็วๆหนึ่งทำเสียงเหมือนจะร้องไห้พี่เอกเห็นท่าหนึ่งมันไม่ดีเลยเลี้ยวรถกลับพอขับรถห่างจากตรงนั้นแล้วหนึ่งมันก็พูดเหมือนจะร้องไห้ว่าเมื่อกี้หนึ่งเห็นลุงคนที่มันเจออยู่ที่อ่างมายืนอยู่ข้างถนนตรงที่มืดๆถือถังเล็กๆถังเดิมยืนยิ้มให้หนึ่งอยู่แล้วก็กวักมือเรียกมันหนึ่งเลยก้มหน้าไม่กล้ามองแล้วรีบบอกให้กลับทันทีเพราะไม่กล้าไปต่อแล้วกลัวจะเจออีกหนึ่งแทบจะร้องไห้ผมก็กลัวผมก็เลยบอกว่างั้นเรากลับบ้านกันเถอะพี่เอกก็เลยจะไปส่งผมกับหนึ่งตอนนั้นผมผ่านทางที่น่ากลัวมากจะบอกว่าน่ากลัวแทบจะตลอดทางเลยก็ว่าได้จนผมผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่ร้างแล้วและยังสร้างไม่เสร็จผมเห็นผมก็เลยทักว่าทำไมเขาปล่อยให้มันร้างทำไมไม่สร้างให้มันเสร็จผมพูดตอนอยู่หน้าหมู่บ้านพอดีพี่เอกก็ดุผมบอกว่าเฮ้ยอย่าทักผมก็แบบเอ้าทำไมทักไม่ได้ก็แค่หมู่บ้านผมเลยเงียบๆไปพอขับรถผ่านตรงนั้นไปได้สักไม่ไกลนักอยู่ดีๆพี่เอกก็หันมามองหน้าผมแล้วก็รีบหันกลับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจกำลังหลอนตามทางอยู่จนเข้าซอยที่มีบ้านคนมีรถวิ่งไปวิ่งมามีแสงสว่างเยอะแล้วพี่เอกก็พูดกับผมว่ารู้เปล่าเมื่อกี้พี่เจออะไรผมก็ถามว่าพี่เจออะไรอีกพี่เอกบอกว่าตอนที่ผมทักตอนอยู่หน้าหมู่บ้านผ่านหมู่บ้านได้แป๊บเดียวพี่เอกก็มองกระจกหลังเห็นผู้หญิงผมยาวมานั่งแทนที่ผมนั่งอยู่พี่เอกเลยหันมามองผมเห็นผู้หญิงผมยาวปากแดงแต่งหน้าขาวๆผิวขาวมองหน้าพี่เอกตาถลนแกเลยรีบหันหน้าหนีพอมองกระจกหลังอีกทีก็กลายเป็นผมแล้วแค่นั้นแหละผมหลอนมากคือมีผีมานั่งแทนที่ผมเหรอแล้วผมหายไปไหนละตอนนั้นแต่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรนะรู้สึกปกติแต่หลอนเรื่องที่เกิดตอนแรกมากกว่าจะบอกว่าคืนนี้มันอะไรเนี่ยโดนทีรัวๆในคืนเดียวเลยแต่ดีนะที่ผมไม่ได้เป็นคนโดนพี่เอกกับเพื่อนผมเป็นคนโดนพี่เอกก็จิตแข็งมากๆโดนขนาดนั้นยังไม่เป็นอะไรเป็นผมนะหัวโกรธตั้งแต่เจอหัวแล้วส่วนเพื่อนผมเหรอแทบร้องไห้ดีนะที่ลุงแกมาดีๆความหลอนของเรื่องนี้ก็จบแค่นี้แหละครับเพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าไปตอนกลางคืนอีกเลยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้หลอนกันบ้างหรือเปล่าสำหรับผมพอนึกถึงบรรยากาศตามก็หลอนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะผมก็เคยไปแถวนั้นอยู่บ่อยเหมือนกัน
จากเหตุการณ์นี้นะครับก็อยากจะเตือนทุกคนว่าเวลาดึกๆไม่จำเป็นก็อย่าไปขี่รถเที่ยวแบบนี้เลยนะครับมันอันตรายทั้งจากคนและสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสงกรานต์เป็นช่วงที่คนไปทำงานในกรุงเทพหรือย่านโรงงานอุตสาหกรรมรอคอยจะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดพบปะครอบครัวญาติพี่น้องดื่มสังสรรค์กันเป็นเรื่องปกติที่จะพบเห็นได้ทั่วไปในช่วงสงกรานต์และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับผมชื่ออันนี้เป็นนามสมมุตินะครับบ้านผมอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานพอใกล้จะถึงวันสงกรานต์ในทุกๆปีเพื่อนๆที่ไปทำงานในกรุงเทพหลายคนก็จะกลับมาเยี่ยมเยือนครอบครัวตัวเองและส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะแวะมารวมตัวกันที่บ้านผมกันเป็นประจำปีนี้ก็เช่นกันเพื่อนบางคนกลับมาถึงก่อนสงกรานต์ 2-3 วันก็แวะมาหาผมโทรตามเพื่อนคนโน้นคนนี้ให้มาเจอกันที่บ้านผมตอนเย็นไม่นานลานหน้าบ้านผมก็เต็มไปด้วยหมูกระทะกับญาติๆกลุ่มหนึ่งเพื่อนผมกับผมก็นั่งกินหมูกระทะกันอีกกลุ่มหนึ่งพอเริ่มพบค่ำสักทุ่มเศษกลุ่มญาติๆเด็กๆพอเขาอิ่มเขาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนก็เหลือแต่กลุ่มเพื่อนผม 6-7 คนที่แย่งกันพูดราวกับว่ามันไม่เคยคุยกันมาก่อนจนผมไม่รู้จะฟังใครคุยไปก็ชนแก้วกันไปย่างหมูกันไปพอ2 ทุ่มเพื่อนบางคนที่ไม่ได้ไปทำงานที่กรุงเทพเมียมันก็มาตามกลับบ้านแต่พอเพื่อนผมมันกำลังติดลมสุดท้ายก็เลยชวนเมียมานั่งร่วมวงด้วยช่วงนั้นกินกันไปดื่มกันไปอะไรหมดก็วานให้เด็กในบ้านผมไปซื้อมาให้จนเริ่ม3 ทุ่มหลายคนก็เริ่มอืดๆเริ่มนั่งซึมๆกันแล้วได้แต่นั่งมองตากันไปกันมาผมดูในตาพวกมันแล้วประมาณว่าเดี๋ยวรอกูย่อยเสียก่อนเดี๋ยวกูดวลต่ออยู่ๆเพื่อนผมก็พากันเฮขึ้นพร้อมกันผมมองไปที่หน้าบ้านก็เห็นไอ้จ่อยมันเดินเข้ามาเพื่อนๆต่างเรียกมันให้มานั่งใกล้ๆขยับขยายวงออกให้มันนั่งได้เฮ้ยกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมถามไอ้จ่อยก็ตอบว่าเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองคิดถึงพวกเองมากเลยแวะมาหาก่อนหลังจากนั้นก็คุยกันยาวเลยครับเพราะไอ้จ่อยมันเป็นคนตลกสุดแล้วในกลุ่มเรากินกันไปเกือบเที่ยงคืนเหล้าก็หมดน้ำแข็งก็หมดกับแก้มก็หมดเพื่อนบางคนก็กลับไปก่อนเพราะเมียมันชวนกลับก็เหลือนั่งกินอยู่ประมาณ4 คนตอนนั้นยอมรับเลยว่าผมเนี่ยตาลายจนมองหน้าเพื่อนเป็น2 หน้า 3 หน้าแล้วแต่ก็ยังสู้ไหวเสียงแต่ละคนอ้อแอแข่งกันคุยไม่มีใครฟังใครพอผมเห็นว่าของกินหมดแล้วเพื่อนก็ยังติดลมอยากดื่มต่อผมก็เลยอาสาจะไปซื้อของกินเครื่องดื่มให้เพราะเด็กๆมันเข้าบ้านนอนกันหมดแล้วพอผมยืนขึ้นก็เดินเซไปแทบล้มหัวขมำจนไอ้จ่อยมันมาช่วยพยุงจับตัวผมไว้สุดท้ายมันก็เลยบอกเดี๋ยวมันไปซื้อให้เองมันยังไม่เมาเท่าไหร่ผมก็เลยบอกให้มันเอามอไซค์ผมขี่ไปซื้อไม่นานก็ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกไปหายไปครู่ใหญ่ๆไอ้จ่อยมันก็กลับมาพร้อมกับเครื่องดื่มกับน้ำแข็งแล้วก็ขนมถุงละ5 บาทผมก็ถามกับไอ้จ่อยว่ามันไปซื้อจากร้านไหนเด็กป่านนี้แล้วยังมีร้านเปิดอีกหรือวะไอ้จ่อยมันก็ตอบว่าซื้อมาจากร้านยายเขียวไงจากนั้นเราก็นั่งกินไปต่ออีกสักพักใหญ่ๆเกือบจะตี 2ก็ไม่ไหวแล้วตาจะปิดแล้วเสียงผมนี่อ้อแอพูดไม่รู้เรื่องแล้วแต่เพื่อน2-3 คนมันคึกมาจากไหนก็ไม่รู้มันยังลากอีกยาวจนผมต้องขอร้องมันวันนี้พอแค่นี้ก่อนกูไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพื่อนแล้วเพื่อนก็ค่อยๆแยกย้ายกันกลับบ้านพอเช้ามาผมก็ลุกมาดูอนุสรณ์สถานที่ตัวเองกับเพื่อนสรรสร้างสภาพนี่เละไปทั้งลานเลยแล้วผมก็เก็บขยะขวดต่างๆไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้านพวกน้องๆพี่ๆก็เข้ามาช่วยกันเก็บด้วยช่วงที่ผมกำลังเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านอยู่ๆก็เห็นคล้ายๆรถตำรวจ
วิ่งผ่านหน้าบ้านแล้วก็มีคล้ายๆรถมูลนิธิขับตามไปผมก็ยืนดูสักพักแต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็กลับไปเก็บกวาดหน้าบ้านต่อไม่นานก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาคุยอะไรกันอยู่2-3 คนผมก็เลยเดินออกไปดูถามคนกลุ่มนั้นว่ามาจากไหนเขาบอกว่ามาจากบ้านยายเขียวผมก็ถามว่าไปไหนกันคนกลุ่มนั้นก็ตอบว่าไปซื้อดอกไม้มาจัดงานที่บ้านยายเขียวผมก็ถามว่ามีงานอะไรกันคนกลุ่มนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนยายเขียวอยู่ๆแกก็ช็อกเกร็งลูกๆแกก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ช่วยไม่ทันไปถึงแกก็ปากเขียวหน้าที่ค้ำหมดแล้วหมอก็ช่วยยื้อชีวิตแกไว้ไม่ได้นี่รถมูลนิธิเพิ่งนำศพมาส่งบ้านแกลูกแกก็มาตามให้พวกฉันไปช่วยงานเขาหน่อยพอได้ฟังจบผมนี่ขนลุกเลยอ้าวแล้วไอ้จ่อยมันไปซื้อเหล้ากับใครมาให้พวกเรากินวะเนี่ยนึกถึงตอนที่ไอ้จ่อยไปซื้อเหล้ากับยายเขียวตอนเที่ยงคืนกว่าๆบึ้ยขนลุกเลยไอ้จ่อยเอ้ยใจรู้ไหมว่านั่นมึงไปซื้อเหล้ากับผีแล้วผมก็รีบเก็บกวาดหน้าบ้านจนเสร็จก็ไปพูดกับญาติๆว่ายายเขียวแกเสียวแล้วนะเมื่อคืนนี้ญาติๆเขาก็เลยแต่งตัวแล้วออกไปช่วยงานศพกันส่วนผมก็แวะไปตลาดเช้าหาซื้อของกินในช่วงเช้าพอดีนึกถึงไอ้จ่อยได้ก็เลยขี่มอไซค์ไปบ้านมันกะว่าจะไปถามมันเรื่องซื้อเหล้าที่ร้านยายเขียวเมื่อคืนสักหน่อยพอไปถึงเห็นแม่มันกำลังล็อกหน้าบ้านผมก็เลยถามว่าอ้าวแม่ไอ้จ่อยไม่อยู่บ้านเหรอแม่ไอ้จ่อยก็มองหน้าผมแล้วก็พูดเหมือนคนเหม่อลอยแม่กำลังจะออกไปวัดลูกศพไอ้จ่อยเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เองผมตกใจมากขนลุกแทบช็อกหมดสติเลยรีบถามแม่ของจ่อยว่าอ้าวไอ้จ่อยมันเป็นอะไรตายแม่ของจ่อยก็ตอบว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำตอนกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของแม่จ่อยใจผมก็เหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงแทบจะหายใจไม่ออกภาพความทรงจำต่างๆกับไอ้จ่อยกลับมาในหัวผมนึกถึงรอยยิ้มเสียงหัวเราะและเรื่องตลกต่างๆที่เราเคยทำร่วมกันน้ำตาผมไหลรินอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวผมรีบกลับบ้านไปหาพ่อแม่เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นน้ำตาผมไหลไม่หยุดพ่อกับแม่กอดผมไว้ปลอบโยนพวกท่านเข้าใจความรู้สึกผมดีงานศพของจ่อยจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายเพื่อนๆของจ่อยมาเคารพศพเป็นครั้งสุดท้ายทุกคนต่างเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากงานศพเสร็จสิ้นผมไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปขอพรให้จ่อยไปสู่สุคติจ่อยเพื่อนรักถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วแต่กูจะไม่มีวันลืมมึงเราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายกูจะจดจำสิ่งดีๆเหล่านั้นไว้มึงจะอยู่ในใจกูเสมอลาก่อนเพื่อนรักเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับผมมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งระหว่างที่ยายเขียวตายกับตอนที่จ่อยออกไปซื้อเหล้าอันไหนจะเกิดก่อนกันหรือว่ายายเขียวพบเจอกับวิญญาณของจ่อยเลยเกิดอาการช็อกหมดสติไปอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ก็ขอฝากถึงคนที่เดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นะครับขับรถกันด้วยความระมัดระวังมีสติตลอดถ้าง่วงก็จอดนอนพักนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปเที่ยวสงกรานต์หรือกลับบ้านกันอย่างมีความสุขทะเลเป็นจุดหมายของหลายคนในช่วงหน้าร้อนหรือช่วงวันหยุดยาวแต่ใครจะคิดว่าการไปเที่ยวทะเลกับต้องมาเจอเรื่องหลอนๆแบบไม่คาดคิดประสบการณ์นี้มีผู้แชร์ไว้ในกระทู้พันทิปผู้เล่าประสบการณ์หลอนไปเจอมาที่บังกะโลแห่งหนึ่งตอนไปเที่ยวทะเลเมื่อประมาณ8 ปีที่ผ่านมาช่วงนั้นตรงกับวันหยุดตรุษจีนพอดีที่ทำงานของเราได้ให้พนักงานหยุดเพื่อนที่ทำงานเลยนัดกันว่าจะไปเที่ยวทะเลกันที่ชลบุรีขับรถกันไป6 คนมีผู้หญิง4 คนสาว2 คน
ถึงชลบุรีก็ประมาณเที่ยงเราก็ไปเที่ยวกันเรื่อยเปื่อยจิบเบียร์ริมหาดกินอาหารทะเลนั่งร้านกาแฟแล้วก็ไปต่อกันที่ร้านอาหารริมทะเลนั่งคุยนั่งเมากันจนร้านปิดเวลานั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเพื่อนเราบอกว่างั้นค้างที่นี่กันแล้วกันขี้เกียจขับรถกลับทุกคนก็โอเคเราก็เลยไปแวะร้านสะดวกซื้อสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันต่อมาก็ขับรถไล่หาที่พักกันจนไปเจอที่พักที่หนึ่งใกล้ๆทะเลเข้าไปถามราคาดูราคาก็ไม่แพงมากเราก็จองทั้งหมด2 ห้องเป็นห้อง4 คน1 หลังกับ2 คน1 หลังระหว่างคุยกับพนักงานตอนนั้นเพื่อนเราหายไป2 คนสมมุติว่าชื่อน้ำกับเจนเป็นผู้หญิงทั้ง2 คนเราก็นึกว่ามันเดินไปซื้อลูกชิ้นอะไรกันหรือเปล่ารอจน10 นาทีเพื่อนอีก2 คนมันขอเอาของไปเก็บไว้ในห้องก่อนเราก็โอเคไม่มีอะไรสักพักไอ้เพื่อน2 คนนั้นที่ไปห้องก่อนก็วิ่งกลับมามันบอกว่าเจอเจนแล้วเจนก็ตามมาพอเห็นหน้าเจนเราก็ตกใจมากเราก็ถามเป็นอะไรแล้วไอ้น้ำล่ะเจนบอกว่าน้ำอยู่ในบ้านเรากับเพื่อนก็เดินไปตามหาน้ำแล้วพบน้ำระหว่างทางในสภาพร้องไห้มอมแมมเสื้อเลอะดินและก็ฉี่ราดพี่พนักงานก็ตกใจเข้ามาถามน้องเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำมันก็ร้องไห้จากนั้นเจนก็บอกกลับเถอะกูกลัวเราก็ถามเกิดอะไรขึ้นเจนมันทำท่าจะร้องไห้ในใจเราคิดว่าไม่ดีแล้วต้องเกิดอะไรแน่ๆเราก็ไปคุยกับพนักงานก็บอกพนักงานว่าไม่พักแล้วพนักงานเขาก็ใจดีคืนเงินให้ด้วยจากนั้นพอสงบสติอารมณ์ได้เราก็ถามกับเจนกับน้ำว่าแกหายไปไหนมาใครทำอะไรแกหรือเปล่าเจนกับน้ำก็เล่าว่าตอนที่พวกเราคุยกับพนักงานมีพนักงานคนหนึ่งบอกเขาว่าให้ตามเขามาเจนกับน้ำก็เดินตามเข้าไปพี่เขาพาไปห้องก่อนพอถึงหน้าบ้านพักแล้วมันเห็นประตูบ้านพักหลังหนึ่งยังเปิดอยู่มันก็บอกว่าพี่เปิดแบบนี้ยุงไม่เข้าไปเหรอแล้วจะนอนได้เหรอพนักงานที่พามาเขาก็ไม่ตอบแล้วเขาก็เข้าไปมันบอกก็คิดในใจพนักงานที่นี่หยิ่งจังวะตอนแรกนึกว่าเขาจะเข้าไปเปิดไฟให้เจนกับน้ำก็ตามเข้าไปแต่พอเปิดไฟแล้วพี่พนักงานก็หายไปเฉยเลยทั้งคู่ก็เลยงงจากนั้นเจนมันก็ออกไปเดินดูน้ำก็ชี้ไปที่ต้นไม้นอกห้องทั้งเจนและน้ำก็เห็นพี่พนักงานคนนั้นไปยืนอยู่ข้างนอกห้องได้ยังไงแถมยังมองมาแบบน่ากลัวแล้วมุมนั้นมันมืดมากน้ำบอกปิดม่านเถอะกูกลัวพอปิดม่านก็นั่งคุยกันเจนมันก็ปากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็บ่นเชิงด่าประมาณว่าทำรีสอร์ทแต่ไม่มีปัญญาจ้างพนักงานหรือไงวะไม่ดูแลปล่อยให้ห้องโทรมขนาดนี้แล้วก็บ่นไปเรื่อยจากนั้นน้ำก็เข้าไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าส่วนเจนอยู่ข้างนอกเจนมันเริ่มเอะใจว่าพนักงานคนตะกี้ยังอยู่ไหมมันเลยเปิดม่านไปอีกทีมันบอกยังเห็นพนักงานคนเดิมยืนอยู่แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยู่ที่ใต้ต้นไม้แล้วคราวนี้เขามาใกล้กว่าเดิมห่างตรงหน้าต่างประมาณ 4-5 เมตรแล้วมองมาที่เจนสิ่งที่ทำให้เจนตกใจมากคือคราวนี้ตาเขาลึกมากตาแดงเหมือนจะถลนออกมาหน้าเขาซีดบริเวณหน้าผากมีขีดแดงเหมือนเลือดแล้วทำหน้าดุมากมันคิดว่าไม่ใช่คนแน่ๆมันตกใจเลยวิ่งกลับมาหาเราตอนวิ่งก็ร้องกรี๊ดดังลั่นมาเลยส่วนน้ำเล่าว่าตอนนั้นมันล้างหน้าอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำมันมองขึ้นมาที่กระจกเห็นผู้หญิงมันนึกว่าเป็นเจนมันก็ถามว่าเอายังไงมึง
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบพอมันล้างโฟมออกมันก็มองมาที่กระจกอีกทีปรากฏเห็นเป็นผู้หญิงแก่ไว้ผมยาวใส่ชุดที่เป็นผ้ายืดสีเนื้อยืนอยู่หลังมันในกระจกมันก็เลยกรี๊ดแล้ววิ่งออกไปจังหวะนั้นไฟดับอีกมันก็ตกใจเปิดประตูไม่ออกยายแก่ก็ค่อยเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วหันมาสยะยิ้มให้มันจังหวะนั้นมันเห็นหน้าต่างมันก็รีบวิ่งไปดึงกรออกแล้วปีนลงมาตอนมันปีนออกมามันล้มลงกับพื้นแล้วก็วิ่งมาหาพวกเราพอน้ำออกมาเราก็ได้คุยกับพนักงานเขาก็บอกว่าน้องเข้าไปที่นั่นได้ยังไงเราก็ถามทำไมครับพี่มันมีอะไรพนักงานบอกว่าบ้านหลังนั้นเขาไม่ได้เปิดให้เข้าพักนานแล้วนะแล้วใครพาน้องเข้าไปคือพนักงานตอนนี้เวลาหลังเที่ยงคืนจะไม่มีใครเข้าเวรแล้วมีแต่พี่คนเดียวนะพวกเราก็เหวอกันเลยแล้วก็ถามประวัติพี่เขาบอกว่าเขามาทำงานได้ไม่ถึงเดือนเลยไม่ค่อยรู้อะไรแต่ที่แปลกก็คือสภาพห้องมันยังโอเคไฟแอร์ทุกอย่างใช้ได้แต่ทำไมไม่เปิดให้พักเรา6 คนขับรถจากกรุงเทพก็แยกย้ายกันโดยเจนกับน้ำแล้วก็เพื่อนอีกคนมันบอกจะค้างบ้านเราเพราะมันกลัวจากนั้นเราโทรให้แม่ออกมาเปิดประตูให้พอถึงบ้านประมาณตี 4ก็เจอแม่กับพ่อทำหน้าไม่ค่อยพอใจจอดรถเสร็จพ่อก็พูดว่าทำไมเที่ยวอะไรกันดึกขนาดนี้แล้วแม่ก็เดินมาถามว่าไม่พาแม่เพื่อนลงมาด้วยเหรอเราก็ตกใจก็บอกว่าไม่มีนะแม่แต่แม่ก็ยังยืนยันแกบอกเห็นอยู่บนรถเราเป็นคนแก่ผมขาวแล้วพ่อกับแม่ก็พากันไปดูแต่ก็ไม่มีใครแล้วแม่ยืนยันว่าแม่เห็นจริงๆพอวันต่อมาพวกเราก็รวมตัวกันไปทำบุญกันไปอุทิศส่วนบุญกุศลให้เขาเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้เมื่อผู้เล่าได้แชร์ประสบการณ์ในกระทู้นี้ก็มีสมาชิกหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเห็นซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่ารู้ว่าคือบังกะโลหลังไหนตัวแอดมินเองก็เคยเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งที่อยู่แถวย่านนั้นพอนึกภาพตามก็รู้สึกหลอนเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าผู้ฟังสามารถตามไปอ่านกระทู้ต้นฉบับได้ตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ที่รายละเอียดของคลิปนี้นะครับเพราะไม่อยากชี้ชัดมากไปกว่านี้ครับคุณผู้ฟังจะทำอย่างไรครับถ้าขับรถอยู่และมีรถมาเทียบข้างๆเปิดกระจกลงมาแล้วทำท่าทางท้าทายแล้วจู่ๆรถคันนั้นก็หายไปกับตาและนี่เป็นเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นผมก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้มาอยู่ที่พัทยาก็ขอให้ผู้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่าย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2540 การเดินทางมาพัทยาไม่ว่าจะมาจากทางศรีราชาหรือมาจากทางบายพาสจะต้องผ่านแยกกระทิงลายเพราะว่ายังไม่มีมอเตอร์เวย์ไปถึงพัทยาเหนือได้อย่างปัจจุบันนี้และตรงแยกกระทิงลายก็เป็นเพียง3 แยกยังไม่มีสะพานข้ามแยกกระทิงลายเป็นจุดหนึ่งที่เป็น3 แยกที่ต้องเลือกทางไประหว่างพัทยากับระยองตอนนั้นมีรถค่อนข้างที่จะพลุกพล่านมากและแถมมีอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งจนมีเรื่องหนึ่งที่เขาพูดกันมาอยู่เสมอว่าเป็นเรื่องของรถเก๋งสีดำซึ่งเรื่องนี้ต้นเรื่องมาจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากกรุงเทพมีชื่อว่าต้นเป็นเด็กม.ปลายอายุสักประมาณ 17-18 โดยเขานั้นได้นัดกับเพื่อน 4-5 คนมีผู้ชาย4 คนและก็ผู้หญิง1 คนจะมาเที่ยวที่พัทยากันทุกคนได้นัดเจอกันที่บ้านของต้นในตอนเย็น
พอตกเย็นวันนั้นต้นรีบกลับบ้านรีบไปล้างรถเก็บของส่วนเพื่อนๆก็ตามมาสมทบกันในตอน6 โมงเย็นบ้านของต้นอยู่แถวบางนาพอตอนเย็นแม่ของต้นก็กลับมาแล้วก็ถามว่าจะไปไหนกันต้นก็บอกว่าจะไปเที่ยวพัทยากันแม่ของต้นก็ไม่อยากให้ไปเพราะไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเพื่อนๆแต่ละคนได้ขออนุญาตมากันหรือยังโดยมีการต่อว่าต้นไม่อยากให้ต้นไปแล้วก็พยายามห้ามไม่ให้ต้นเอารถออกต้นด้วยความเสียหน้าก็เลยเหมือนว่าจะทะเลาะกับแม่โดยที่แม่พยายามห้ามเท่าไหร่ต้นก็ไม่ฟังต้นเลยรีบให้เพื่อนๆขึ้นรถจากนั้นก็รีบขับรถออกมาจากบ้านทันทีตอนนั้นต้นเองก็ค่อนข้างที่จะเสียหน้ามากหลังจากที่โดนแม่ด่าต่อหน้าเพื่อนเองก็พยายามจะควบคุมเรื่องราวไม่อยากให้ต้นคิดมากพยายามชวนคุยไปเรื่อยเปิดเพลงฟังแวะหาซื้อของกินไปเรื่อยแต่ดูเหมือนอารมณ์ของต้นตอนนั้นจะไม่เบาลงเลยเมื่อเข้าถึงเขตชลบุรีต้นเลือกที่จะไปเส้นทางเลี่ยงตัวเมืองชนและก็วิ่งยาวไปเลยเพื่อเข้าสู่พัทยาโดยในที่สุดก็มาถึงเส้นแยกกระทิงลายขณะที่ต้นกำลังขับรถเร็วอยู่นั้นมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่งขับจี้ตูดมาอย่างกระชั้นชิดต้นเริ่มเห็นความผิดปกติจึงพยายามเร่งเครื่องหนีโดยที่ขับแช่เลนขวาอยู่แต่ปรากฏว่ารถเก๋งคันดังกล่าวไม่ยอมทิ้งห่างไปไหนเลยจากนั้นรถเก๋งสีดำก็ค่อยๆแซงด้านซ้ายขึ้นมาแล้วเลื่อนกระจกลงทำให้เห็นว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ขับรถคันนั้นมาพร้อมพยักหน้าให้กับต้นเหมือนกับว่าเป็นการท้าทายให้ขับรถแข่งกันจากนั้นรถเก๋งสีดำก็เร่งเครื่องแซงรถต้นไปต้นเองตอนนั้นเหมือนถูกหยามโดยที่เพื่อนผู้ชายบางคนก็ยุแต่เพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังก็พยายามห้ามต้นเพราะว่าตอนนี้ขับรถเร็วเกินไปแล้วดูเหมือนว่าต้นจะไม่ค่อยฟังเพื่อนผู้หญิงสักเท่าไหร่ว่าแล้วจึงเร่งเครื่องตามรถคันนั้นไปติดๆตอนนี้รถของต้นพยายามจี้รถคันดำคันนั้นแต่จี้ยังไงก็ไม่มีทางเข้าใกล้ได้เลยยิ่งเร่งเครื่องคันหน้าก็ยิ่งเร่งตามพอผ่อนเครื่องคันหน้าก็ผ่อนตามไม่รู้ว่าเป็นการท้าทายหรือกวนตีนกันแน่ต้นพยายามสต็อปไฟสูงใส่พร้อมทั้งบีบแตรไล่อยู่เรื่อยๆแต่ดูเหมือนกับว่ารถคันข้างหน้าไม่ยินดียินร้ายสักเท่าไหร่แล้วอยู่ๆรถคันนั้นก็หายไปเลยครับและปรากฏว่าข้างหน้าเป็น3 แยกรถของต้นไม่สามารถเบรกได้ทันจึงเข้าไปตรงๆที่บริเวณ3 แยกนั้นอัดกับต้นไม้และแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานทั้ง5 คนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดผู้ปกครองของเด็กแต่ละคนที่ได้รับข่าวก็รีบมาที่โรงพยาบาลและได้ทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น4 คนก็คือเพื่อนผู้ชายทั้งหมดรวมทั้งต้นด้วยยกเว้นเพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังเธอไม่ได้เป็นอะไรมากอาจจะแค่บาดเจ็บเล็กน้อยทางผู้ปกครองเลยขอนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพต่อโดยที่พ่อแม่ของเธอได้พากลับกรุงเทพในคืนนั้นเลยทางเดียวที่ใกล้ที่สุดก็คือการไปทางเลี่ยงเมืองโดยผ่านแยกกระทิงลายขณะที่เธอกำลังนั่งรถอยู่ที่เบาะหลังของพ่อแม่ของเธอก็นั่งอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้พูดอะไรกันเพราะตอนนั้นเป็นเวลาเกือบตี 2แล้วโดยที่ตัวของเธอเองกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเธอมองไปข้างๆด้วยใจที่เหม่อลอยและแล้วเธอก็เห็นรถเก๋งคันสีดำคันเดิมคันที่แข่งกับเพื่อนของเธอจากนั้นเธอก็พยายามมองว่าใช่รถคันนั้นจริงๆหรือเปล่าเธอเองอยากจะบอกกับพ่อแม่ด้วยใจเธอกำลังหวาดกลัวอยู่ด้วยและแล้วรถคันสีดำก็ลดกระจกลงมาทั้ง4 บานทำให้เธอได้เห็นว่าเพื่อนของเธอทั้ง4 คนนั่งอยู่ในรถเก๋งคันนั้นโดยเพื่อนของเธอทั้ง4 คนหันมามองเธอด้วยหน้าตาที่วิงวอนและร้องไห้กันด้วยตลอดทางเธอเห็นแล้วเธอช็อกเป็นอย่างมาก
ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ในขณะนั้นพ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้เห็นรถคันนั้นด้วยเหมือนกับว่าเธอเห็นเพียงคนเดียวหลังจากที่เธอเห็นเพื่อนทั้ง4 คนนั่งรถเก๋งคันดำแล้วก็ร้องไห้หันมาที่เธอจากนั้นกระจกก็ค่อยๆเลื่อนปิดแล้วค่อยๆแซงรถของพ่อแม่เธอไปแล้วก็หายไปกับความมืดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะครับสร้างความน่ากลัวให้กับคนพื้นที่เป็นอย่างมากเพราะว่าเรื่องรถเก๋งสีดำนั้นไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆบริเวณนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับจนในที่สุดก็ได้มีการสร้างสะพานข้ามแยกกระทิงลายเรื่องนี้ก็ค่อยๆหายไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการตัดสินใจอย่างเร่งรีบและการปล่อยให้อารมณ์ครอบงำอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดและบางครั้งผลลัพธ์นั้นอาจไม่สามารถแก้ไขได้ให้เราใช้เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนและเตือนใจตัวเองอยู่เสมอว่าความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ฟังจะทำอย่างไรครับถ้ามีวิญญาณตามอาฆาตมามากกว่า20 ปีโดยที่ไม่รู้ว่าวิญญาณนั้นมาจากไหนและนี่เป็นเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับสำหรับเรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ของคุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมของผมเองครับปัจจุบันคุณก๊อฟทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์รับถ่ายภาพและเป็นดีเจผมได้ฟังเรื่องราวนี้ตอนที่กลับไปบ้านที่เพชรบูรณ์ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับโดยคุณก๊อฟได้เล่าให้ผมฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนอายุ18คุณก๊อฟได้ย้ายเข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพโดยไปพักอยู่กับญาติที่จังหวัดนครปฐมช่วงนั้นเป็นเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณก๊อฟมีคืนหนึ่งใกล้จะถึงวันเกิดก็ได้พบกับประสบการณ์หลอนในครั้งแรกในกลางดึกคืนนั้นตอนที่กำลังนอนอยู่ได้รู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงดนตรีไทยลอยแว่วเข้ามาในห้องพอลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นร่างของผู้หญิงใส่ชุดนางรำมีชฎามีปีกสีเขียวเหมือนเป็นชุดนางรำกินนารีตอนนั้นคุณก๊อฟรู้สึกตกใจมากพยายามขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้เหมือนถูกผีอำผู้หญิงในชุดนางรำค่อยๆหันมาหาคุณก๊อฟคุณก๊อฟบอกว่าผู้หญิงในชุดนางรำนั้นหันมาแต่ไม่มีหน้าแล้วผู้หญิงในชุดนางรำนั้นก็ชี้นิ้วมาที่คุณก๊อฟด้วยท่าทางโกรธจากนั้นก็แสดงท่าการรำตามจังหวะดนตรีไทยคุณก๊อฟต้องลืมตาดูอยู่อย่างนั้นจะหลับตาก็ไม่ได้เหมือนถูกบังคับให้ต้องดูการรำของผู้หญิงในชุดนางรำนั้นมีความอ่อนช้อยสวยงามแต่แฝงไว้ด้วยความน่ากลัวคุณก๊อฟจะพยายามสวดมนต์แต่ก็ขยับปากไม่ได้แต่ท่องบทสวดมนต์อยู่ในใจแต่ผู้หญิงในชุดนางรำนั้นก็ยังคงรำอยู่จนในที่สุดคุณก๊อฟก็ภาพตัดไปแล้วมารู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้าแล้วก็ได้คิดถึงเรื่องเมื่อคืนว่าเป็นความจริงหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเพราะคิดว่าคงเป็นแค่ความฝันจนเรื่องนี้ผ่านไปคุณก๊อฟก็ใช้ชีวิตปกติจนลืมเรื่องในวันนั้นไปแล้วเพราะผู้หญิงในชุดนางรำก็มาแค่ในคืนนั้นคืนเดียวจนเวลาผ่านไปจะครบรอบอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาเหตุการณ์เดิมก็กลับมาอีกครั้งคือผู้หญิงในชุดนางรำคนเดิมมาปรากฏตัวในกลางดึกของวันที่ใกล้จะถึงวันเกิดของคุณก๊อฟในครั้งนี้คุณก๊อฟเริ่มคิดแล้วว่าไม่น่าจะใช่แค่ความฝันธรรมดาเพราะมันเป็นเหตุการณ์ซ้ำๆเดิม
เหมือนปีที่แล้ว แต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเพราะไม่รู้ที่มาที่ไปของผู้หญิงในชุดนางรำที่มาปรากฏตัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆปีในช่วงเดือนธันวาตอนที่ใกล้กับวันเกิดจนมาถึงช่วงอายุจะครบ25 ปีเข้าวัยเบญจเพสในคืนหนึ่งใกล้ที่จะถึงกับวันเกิดผู้หญิงในชุดนางรำก็มาปรากฏตัวและเหตุการณ์ก็คล้ายกันทุกปีคือมาปรากฏตัวและรำให้คุณก๊อฟดูแต่ครั้งนี้หนักกว่าทุกปีเพราะเมื่อรำจบผู้หญิงในชุดนางรำก็ได้เดินมาที่คุณก๊อฟและลากขาคุณก๊อฟลงจากเตียงจนภาพตัดไปคุณก๊อฟรู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้าก็พบว่าตัวเองตกจากเตียงมานอนอยู่ที่พื้นตรงหน้าประตูและรู้สึกเจ็บที่หลังและศีรษะในครั้งนี้คุณก๊อฟรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากพยายามหาทางแก้แต่ก็ไม่รู้จะแก้ที่ตรงไหนเพราะไม่รู้ที่มาของผีนางรำตนนี้พยายามทำบุญก็ไม่หายจนคิดว่าจะแก้ปัญหาด้วยการไปบวชตอนไปทำบุญที่วัดก็มีหมอดูมาทักว่ามีวิญญาณผู้หญิงติดตามอยู่ให้ทำบุญเยอะๆแต่ก็ไม่ได้บอกว่าวิญญาณผู้หญิงนั้นเป็นใครมาจากไหนและในช่วงเดือนธันวาที่เป็นเดือนเกิดวิญญาณของผู้หญิงนางรำก็จะมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่ทุกๆปีในตอนนั้นอายุ35คุณก๊อฟบอกว่าครั้งนี้ตัวเองฝันว่าได้ไปอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งเหมือนจะเป็นหอประชุมหรือเป็นโรงมหรสพตัวเองยืนอยู่กลางห้องโถงใหญ่และมีนางรำกำลังร่ายรำตามจังหวะดนตรีไทยในตอนที่นางรำกำลังรำอยู่นั้นได้หันมาหาคุณก๊อฟแต่นางรำคนนั้นก็ไม่มีใบหน้าคุณก๊อฟก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมามีเหงื่อเปียกที่เต็มหลังและก็คิดว่าเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบสักทีจนมาถึงเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วได้นำรูปเก่าๆที่อยู่ในอัลบั้มมาเปิดดูก็ไปเจอรูปหนึ่งโดยบังเอิญโดยในรูปนั้นเป็นรูปของคุณก๊อฟกำลังทำท่าทางร่ายรำเหมือนนางรำก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นที่อายุ18ได้ไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งกับครอบครัวผมขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับว่าเป็นที่ไหนเป็นสถานที่ตากอากาศของเจ้านายชั้นสูงที่หนึ่งที่ชะอำแล้วกันนะครับคุณก๊อฟบอกว่าครั้งนั้นที่ไปเที่ยวก็เดินชมสวนชมอาคารต่างๆด้วยความที่เป็นวัยรุ่นในตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้สำรวมเท่าไหร่และได้เดินไปเจอกับหุ่นนางรำได้ทำท่ารำล้อเลียนหุ่นนางรำและได้ถ่ายรูปตัวเองในท่ารำและนี่หรือเปล่าคือที่มาของเหตุการณ์ที่ต้องเจอกับผีนางรำมาตลอด20 ปีจากนั้นคุณก๊อฟก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอขมากับนางรำที่ตัวเองได้ทำท่าทางล้อเลียนลบหลู่ในครั้งนั้นและได้กลับไปที่สถานที่แห่งนั้นเพื่อขอขมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณผีนางรำตนนั้นจนทำให้เรื่องนี้ค่อยๆคลี่คลายลงแล้วก็ได้จบลงไม่ต้องเจอเหตุการณ์เหมือนที่เคยเจอมาตลอด20 ปีจากที่ผมได้ฟังเรื่องนี้ทั้งหมดจากคุณก๊อฟจบแล้วผมก็ได้ไปหาข้อมูลสถานที่นี้ว่าอยู่ที่ไหนมีความสวยงามยังไงและบังเอิญได้ไปเจอกระทู้หนึ่งในเว็บพันทิปมีคนเล่าถึงผีนางรำในสถานที่นี้โดยที่เจ้าของกระทู้ได้เล่าว่าตนเองมีบ้านอยู่ตรงข้ามกับที่พักอากาศตรงนั้นพ่อและพี่ชายก็ทำงานอยู่ที่นั่นโดยในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตนเองจะเข้าไปเรียนดนตรีไทยในสถานที่นั้นในตอนนั้นจะมีการเรียนการสอนอยู่2 รอบเช้าตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเที่ยงรอบบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นตอนนั้นตัวเองเรียนรอบบ่ายแต่วันนั้นไปถึงที่ห้องซ้อมดนตรีประมาณเที่ยงคนอื่นไปทานข้าวกันหมดแล้ว
ตนเองกับเพื่อนอีก1 คนเข้าไปในห้องดนตรีไทยและซ้อมดนตรีไทยกันอยู่2 คน ในตอนนั้นมีพี่ไกด์เดินพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชมสถานที่แล้วมาที่ห้องดนตรีไทยโดยปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะไม่สามารถเข้าไปในห้องดนตรีไทยได้แต่สามารถยืนดูหรือถ่ายรูปบริเวณหน้าห้องได้ชาวต่างชาติ2 คนนั้นก็ยืนดูตนเองซ้อมดนตรีไทยและเมื่อเล่นจบชาวต่างชาติ2 คนนั้นก็ปรบมือให้แล้วก็บอกว่านางรำที่นี่รำสวยมากพี่ไกด์ก็บอกว่าที่นี่ไม่มีนางรำแต่ชาวต่างชาติทั้ง2 คนก็ยังยืนยันว่ามีพี่ไกด์เลยรีบพาชาวต่างชาติทั้ง2 คนไปสถานที่ที่อื่นในตอนนั้นตนเองได้ฟังแล้วรู้สึกขนลุกเป็นอย่างมากเพราะตนเองอยู่ในห้องซ้อมดนตรีไทยกันแค่2 คนกับเพื่อนจากเรื่องราวของคุณก๊อฟสะท้อนให้เห็นว่าการที่เราไปในสถานที่ต่างๆควรมีความสำรวมการไม่เคารพสถานที่หรือการล้อเลียนอาจนำมาซึ่งผลร้ายแรงเป็นการสอนให้เรารู้จักการเคารพสถานที่และสิ่งที่มองไม่เห็นแต่นี่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังจะทำอย่างไรถ้าอยู่ๆมีสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าเพื่อนที่คุณผู้ฟังกำลังอยู่ด้วยในตอนนี้เสียชีวิตแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลและนี่คือเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณแชมป์นะครับซึ่งคุณแชมป์ได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดที่บ้านในจังหวัดสระบุรีเมื่อ20 กว่าปีที่ผ่านมาตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นปวช3ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นหน้าหนาวโดยปกติตอนเช้าของทุกวันผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนและระหว่างทางผมจะแวะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านเพื่อนสนิทของผมเพื่อที่จะขับรถไปพร้อมกันบ้านของผมกับบ้านเพื่อนอยู่ห่างกันประมาณ5 กิโลแต่วันนั้นพอผมขับรถมาได้ครึ่งทางโซ่มอเตอร์ไซค์ของผมนั้นเกิดขาดสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือติดต่อใครไม่ได้เลยผมเลยเข็นรถไปที่บ้านเพื่อนสนิทของผมเพื่อนสนิทของผมมีชื่อว่าตีแต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าตีน่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนก่อนแล้วเพราะคิดว่าวันนี้ผมคงไม่ไปเรียนผมก็เข็นรถไปที่บ้านของตีบ้านของตีอยู่กลางทุ่งนาเป็นบ้านไม้2 ชั้นล้อมรอบด้วยต้นไม้ไผ่ต้นใหญ่ๆก็เจอแม่ของตีแม่ตีก็ถามผมว่าอ้าวแชมป์ไปไหนมาลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอผมก็ตอบไปว่ารถเสียครับแม่ก็บอกว่างั้นก็อยู่บ้านแม่นี่แหละเดี๋ยวแม่ออกไปธุระก่อนถ้าจะไปไหนก็ล็อกบ้านให้แม่ด้วยนะแล้วก็เอากุญแจแขวนไว้ที่หน้าบ้านผมก็นอนดูทีวีอยู่ข้างล่างบ้านแล้วผมก็เผลอหลับไปสักประมาณตอนเที่ยงผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาผมก็ชะเง้อไปดูที่หน้าบ้านก็เห็นว่าตีกลับมาผมก็คิดในใจว่ามันไม่เรียนหรือไงพอตีจอดรถเสร็จก็เดินมาหาผมแล้วบอกว่าอ้าวแชมป์ทำไมไม่ไปโรงเรียนเลยไม่ได้ไปเที่ยวกับพวกไอ้เล่เลยเล่คือเพื่อนที่เรียนด้วยกันกับผมแล้วก็ตีก็พูดว่าพอดีกูไม่ได้เห็นมึงมากูก็เลยจะไปหามึงที่บ้านแต่ขับมาได้ครึ่งทางกูรู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้กูก็เลยกลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวกูขอไปนอนก่อนแล้วตีก็ขึ้นไปชั้น2ขึ้นไปนอนที่ห้องของเขาผมก็กลับมานอนดูทีวีเหมือนเดิมผ่านไปสักประมาณ15 นาทีเสียงโทรศัพท์บ้านของตีก็ดังขึ้นมาผมก็เลยเดินไปรับพูดว่าฮัลโหลสวัสดีครับ
ปลายสายพูดมาว่านั่นใช่บ้านของนายอนุพงศ์หรือเปล่าคะอนุพงศ์คือชื่อจริงของตีผมก็ตอบไปว่าใช่ครับปลายสายก็ถามมาว่าไม่ทราบว่าเรียนสายอยู่กับใครคะผมก็บอกว่าญาติของนายอนุพงศ์ครับปลายสายก็พูดว่านี่โทรมาจากโรงพยาบาลนะคะตอนนี้นายอนุพงศ์ได้เสียชีวิตแล้วเนื่องจากอุบัติเหตุรถคว่ำตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลพอผมได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกปากสั่นมือสั่นแล้วผมก็นิ่งไปประมาณ5 นาทีแล้วก็คิดว่าแล้วที่นอนอยู่ข้างบนนั้นคือใครผมก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปที่ชั้น2เดินไปก็มือไม้สั่นไปหมดผมก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูของห้องตีแล้วผมก็หมุนลูกบิดประตูเปิดออกดูทางฝั่งซ้ายจะเป็นเตียงของตีที่หันหน้ามาทางประตูพอผมเปิดประตูไปก็เห็นตีนอนหันหลังตะแคงหน้าเข้ากำแพงผมเปิดปิดประตูอยู่อย่างนั้น4 รอบเพื่อรวบรวมจิตใจที่จะไปปลุกคนที่มีคนบอกว่ามันตายแล้วผมก็เดินเข้าไปในใจก็คิดว่ายังไงมันก็เพื่อนถึงมันตายมันก็เพื่อนผมก็เขย่าที่ไหล่ตีแล้วเรียกว่าไอ้ตีตีหันมาถามผมว่าอะไรวะผมก็พูดว่าโรงพยาบาลโทรมาบอกว่ามึงตายแล้วตีก็สวนกลับมาว่ามึงพูดอะไรของมึงผมก็ย้ำอีกว่าโรงพยาบาลบอกว่ามึงตายแล้วตีก็ถามว่าแล้วกูเป็นอะไรตายผมก็บอกว่ารถกระบะคว่ำตายตีก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าบ้าเหรอตอนนั้นตีก็พูดตอบโต้ผมปกติตีก็นิ่งไปสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่างั้นไปดูศพกูกันบ้านของตีจะมีรถกระบะอยู่คันหนึ่งผมก็ขับรถกระบะออกไปโดยที่ตีนั่งอยู่ข้างๆเพราะตีบอกว่าปวดหัวตอนนั้นผมก็คิดในใจ50-50ว่ามันคนหรือผีตีดูซึมแต่ก็คิดว่ามันซึมเพราะมันอาจจะปวดหัว1 ชั่วโมงผ่านไประยะทางจากบ้านของตีมาที่โรงพยาบาลระหว่างทางที่ผมขับรถมาก็หันหน้ามองตีไปตลอดทางแต่ตีก็จะบอกว่ากูยังไม่ตายพอไปถึงโรงพยาบาลตีก็ถามคำถามหนึ่งที่แทบจะหยุดหัวใจผมเลยตีถามผมว่าแชมป์ถ้ากูตายมึงจะกลัวกูไหมตอนนั้นมือไม้ผมอ่อนไปหมดแทบหมดแรงแต่ผมก็ตอบไปว่าถ้ากลัวจะขับรถให้มึงนั่งอยู่อย่างนี้เหรอผมก็ขับรถเข้าไปจอดในโรงพยาบาลจากนั้นผมก็ลงจากรถตีบอกว่าปวดหัวหิวน้ำเดี๋ยวไปซื้อน้ำที่โรงอาหารก่อนผมก็เดินไปเป็นเพื่อนมันแต่ตีซื้อน้ำนานมากเพราะมีคนต่อแถวเยอะผมก็เลยเดินไปที่ห้องเก็บศพก่อนที่หน้าห้องเก็บศพก็มีระเบียงมีที่นั่งผมก็เจอเพื่อนกลุ่มหนึ่งประมาณ 3-4 คนที่มารอดูเพื่อนเหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเดินมาบอกผมว่าแชมป์กูว่าไอ้ตีมันรักมึงมากว่ะผมก็ถามว่าทำไมวะก็บอกว่าเนี่ยพอดีไอ้ตะเห็นว่าไอ้ตีมากับมึงที่โรงอาหารผมก็บอกว่ามันมากับกูมันยังไม่ตายสักพักตีก็เดินมาอยู่ไกลๆผมก็บอกว่านั่นไงมันเดินมาละพอเห็นก็วิ่งหนีเลยไม่รอฟังอะไรเลยทีนี้ผมก็เดินมาดูที่หน้าห้องเก็บศพก็จะเห็นมีรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมด9 ศพชื่อของตีนายอนุพงศ์เป็นศพที่3พอตีมาถึงผมก็ชี้ให้ตีดูว่าเนี่ยชื่อมึงข้างหน้าห้องเก็บศพจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ผมก็บอกเขาว่าพี่ครับผมมาขอดูศพครับเขาก็ถามว่า
น้องเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตผมก็บอกว่าผมเป็นเพื่อนเขาบอกว่าไม่ได้หรอกต้องเป็นญาติเท่านั้นที่จะดูศพหรือรับศพได้ตีก็เลยยื่นบัตรประชาชนให้เขาดูแล้วพูดว่าเนี่ยพี่ครับชื่อผมเป็นศพรายที่3ผมขอดูศพผมได้ไหมพนักงานก็อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดินไปดูที่บอร์ดรายชื่อแล้วเขาก็บอกว่างั้นดูได้แล้วเขาก็เปิดห้องให้พอเปิดเข้าไปด้านซ้ายก็มีเตียงเรียงกันอยู่9ศพแต่ละศพจะมีผ้าห่อศพห่อไว้แต่จะเห็นแค่คางจนถึงหัวเข็มขัดทีนี้พนักงานก็บอกว่าน้องศพที่3นะผมก็เดินตรงไปที่ศพที่3แล้วก็ตั้งสติตอนนั้นตีก็เดินตามมายืนข้างๆผมก็แง้มตรงกลางดูก่อนก็เห็นเป็นเสื้อช็อปของโรงเรียนของผมชื่อบนเสื้อช็อปก็เป็นชื่อตีตอนนั้นผมใจสั่นมากแล้วผมก็ตัดสินใจเปิดหน้าดูสิ่งที่เห็นไม่ใช่ตีแต่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เรียนกันอยู่คนละห้องพอตีเห็นแบบนั้นตีก็น้ำตาไหลลงไปกอดขาผมแล้วพูดว่าแชมป์ถ้าไม่มีมึงกูคงตายไปแล้วผมก็ถามว่าตีแล้วมันเอาเสื้อช็อปมึงไปใส่ได้ยังไงตีก็บอกว่ามันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายมันร้อนเลยถอดเสื้อช็อปแขวนไว้มันคงเอามาใส่แล้วพอทางโรงพยาบาลเห็นเป็นชื่อของตีก็เลยติดต่อไปที่โรงเรียนขอเบอร์โทรศัพท์ของบ้านตีเพื่อที่จะโทรมาบอกทีนี้พอเพื่อนคนอื่นรู้ความจริงก็เข้ามาถามผมก็บอกได้คำเดียวว่าใครไม่เป็นกูไม่รู้หรอกหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่บ้านของตีก็เอาพวงมาลัยมาคล้องที่มอเตอร์ไซค์แล้วพูดว่าขอบคุณนะที่โซ่ขาดไม่งั้นผมกับตีก็คงเป็นรายที่10ที่11ไปแล้วเพราะถ้าวันนั้นผมไปโรงเรียนผมกับตีก็คงต้องไปกับเพื่อนกลุ่มนี้ด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่มีผีที่น่ากลัวออกมานะครับแต่ถ้าเราได้ไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คงจะบีบหัวใจน่าดูนะครับคงจะสับสนไปหมดว่าอะไรมันคืออะไรกันแน่ก็ขอให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับประสบการณ์หลอนที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนที่ไปพักที่บังกะโลแห่งหนึ่งอยู่ในเกาะทางภาคตะวันออกเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณบาสนะครับโดยคุณบาสได้เล่าให้ฟังว่าเดิมทีเพื่อนๆของคุณบาสได้นัดกันว่าจะไปเที่ยวที่เกาะแห่งนี้หลายครั้งหลายคราแล้วแต่ด้วยความที่ว่านัดกันแล้วก็ไม่ครบบ้างคลาดกันบ้างมีปัญหาส่วนตัวกันบ้างจึงไม่มีโอกาสได้มากันสักทีจึงนัดกันอีกครั้งว่าจะไปกันตอนสิ้นปีคือวันที่30ถึงวันที่1 มกรานัดกันไว้ประมาณ20 กว่าคนคุณบาสจึงได้โทรจองที่ห้องพักไว้พอถึงวันนัดตอนเที่ยงก็รอเพื่อนๆจนถึงบ่าย3แต่ก็มากันแค่8 คนจนรอกันไม่ไหวก็เลยคิดว่าไปเท่านี้ก็ได้เดี๋ยวจะไม่ได้ไปกันอีกจากนั้นจึงนั่งเรือข้ามมาที่เกาะแห่งนี้ตอนนั้นก็เป็นเวลา5 โมงเย็นพอมาถึงเกาะก็ไปติดต่อกับบังกะโลที่คุณบาสโทรจองไว้ก่อนหน้านี้แต่บังกะโลกลับเต็มเพราะเขาเอาลูกค้าที่เข้ามาก่อนก็เลยมองหน้ากันว่าจะเอายังไงดีไม่มีที่พักแน่วันนี้คุณบาสก็เลยตัดสินใจติดต่อเพื่อนที่รู้จักในละแวกนั้นว่ามีห้องพักบ้างไหมเพื่อนก็ตอบมาว่าไม่มีเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่คุณบาสและเพื่อนๆเลยตัดสินใจเช่ามอไซค์2 คันเพื่อที่จะขี่หาห้องพักกันก็ได้หากันมาถึงประมาณเวลา6 โมงกว่าๆได้ไปที่พักที่หาดแห่งหนึ่งเป็นลักษณะหาดแฝดแบ่งเป็นฝั่ง A กับฝั่ง B
โดยตรงกลางจะมีโขดหินกั้นไว้บังกะโลอื่นๆที่อยู่แถวนั้นหันหน้าไปทางชายหาดแต่บังกะโลที่คุณบาสได้กลับหันหน้ามาทางโขดหินคือทางท้ายหาดลักษณะที่ตั้งบังกะโลที่คุณบาสเช่าอยู่เหมือนจะตั้งอยู่บนโขดหินเป็นบ้านหลังใหญ่มากประตูเป็นกระจกบานเลื่อนใหญ่ๆมีเตียงเดียวแต่ใหญ่พอสมควรสามารถนอนบนเตียงได้5 คนเพื่อนอีก3 คนก็เลยต้องนอนข้างล่างพอคุณบาสและเพื่อนเก็บของเข้าที่เข้าทางก็ล็อกบ้านแล้วลงไปเล่นน้ำกันเลยเพื่อนของคุณบาสได้เช่าอุปกรณ์ดำน้ำมาเล่นกันมีเพื่อนคุณบาสอยู่คนหนึ่งชื่อแว่นในขณะที่คุณแว่นดำน้ำอยู่แล้วโผล่ขึ้นมาจากน้ำคุณแว่นสังเกตเห็นผ้าม่านที่อยู่หลังประตูกระจกขยับเปิดออกแล้วก็ปิดเหมือนเดิมเหมือนมีคนแอบดูอยู่หลังผ้าม่านเป็นแบบนั้นอยู่หลายครั้งคุณแว่นจึงหันไปถามเพื่อนว่ามีใครอยู่ในห้องพักหรือเปล่าวะก็ได้คำตอบว่าไม่มีจึงคิดว่าน่าจะเป็นพัดลมมันไม่มีใครอยู่ในห้องเพราะล็อกไว้แล้วทุกคนเลยว่ายน้ำเข้ามาจับกลุ่มกันและมองไปที่บ้านพักปรากฏว่าผ้าม่านสะบัดจริงๆลักษณะเหมือนมีคนดึงแล้วปล่อยคุณบาสเห็นแบบนั้นก็ขนลุกขึ้นมาทันทีเพื่อนในกลุ่มก็พูดขึ้นมาว่าอาจเป็นพัดลมก็ได้มั้งซึ่งอาจเป็นไปได้ก็เลยขึ้นจากน้ำกันแล้วไปหาห้องอาบน้ำเช่าเพราะว่าไม่อยากเข้าบ้านพักแบบตัวเปียกๆเดี๋ยวทรายมันจะเลอะคุณบาสและคุณแว่นอาบน้ำเสร็จก่อนจึงเดินเข้าบ้านพักก็พบว่าพัดลมเปิดอยู่จริงๆจากนั้นก็เข้าไปอาบน้ำในห้องพักกันอีกรอบคุณบาสอาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยมานั่งอยู่ที่หน้าบังกะโลเหลือคุณแว่นอาบน้ำอยู่คนเดียวสักพักเพื่อนที่ไปอาบน้ำที่ห้องน้ำเช่าก็ทยอยกันกลับมาแล้วก็มาตั้งวงกันที่หน้าบ้านพักแล้วคุณแว่นก็ตามออกมาจนถึงราวๆประมาณ3 ทุ่มก็เริ่มสงสัยกันว่าบรรยากาศรอบข้างไม่มีใครเลยมันดูเงียบผิดปกติเพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าอาจจะอยู่ท้ายหาดเลยไม่มีใครเข้ามาสักพักคุณแว่นเกิดปวดปัสสาวะก็เลยลุกขึ้นไปปัสสาวะข้างบันไดตรงทางขึ้นบ้านพักแล้วอยู่ๆคุณแว่นก็ล้มลงนั่งคุณบาสก็ถามว่าเป็นอะไรแว่นคุณแว่นหายใจหอบแล้วตอบว่าข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายว่ะขอตัวไปนอนก่อนนะพูดจบคุณแว่นก็เข้าบ้านพักไปทันทีคุณบาสก็มาคุยในวงว่าไอ้แว่นมันเป็นอะไรนี่เพิ่งจะ3 ทุ่มเองเพื่อนก็บอกว่าสงสัยจะไม่สบายปล่อยให้มันไปนอนเถอะจนเวลาประมาณ5 ทุ่มคุณบาสและเพื่อนๆก็เข้าไปนอนกันคุณบาสนอนด้านล่างติดห้องน้ำสักพักได้ยินเสียงคนหอบเร็วมากก็เลยตื่นขึ้นมาดูคุณแว่นที่นอนอยู่บนเตียงแต่ปรากฏว่าคุณแว่นนอนนิ่งปกติไม่ได้หายใจหอบอย่างที่ได้ยินแต่เสียงหายใจหอบก็ยังดังอยู่ณขณะนั้นจึงหันไปมองรอบๆและสังเกตเพื่อนทุกคนแต่ทุกคนก็ยังนอนปกติไม่มีใครนอนหายใจหอบเลยคุณบาสเลยคิดสงสัยตัวเองคงจะมึนๆก็เลยกลับไปนอนต่อจนถึงเวลา8 โมงเช้าคุณบาสก็ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าคุณแว่นไม่อยู่ได้หายไปจากห้องคุณบาสก็เลยปลุกเพื่อนๆทุกคนและถามว่าแว่นมันหายไปไหนแต่ก็ไม่มีใครรู้พอไปดูสัมภาระก็ปรากฏว่าสัมภาระของคุณแว่นก็ไม่อยู่แล้วหายไปด้วยคุณบาสก็เลยโทรหาคุณแว่นเฮ้ยแว่นมึงอยู่ไหนวะกูอยู่บขส.แล้วเฮ้ยข้ามไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะกูมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วเป็นไรมากปะเนี่ยแม่ข้าเรียกกลับกระทันหันว่ะเฮ้ยก่อนเองจะมาก็ยังขอแม่อยู่เลยแล้วนี่มาเรียกกลับได้ไงแล้วเพื่อนคุณบาสก็บอกว่าปล่อยให้คุณแว่นกลับไปเถอะสงสัยจะมีธุระจำเป็นจริงๆจากนั้นเพื่อนๆของคุณบาสที่ชื่อต้องก็เดินเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะอาบน้ำแล้วอยู่ๆก็มีเสียงตะโกนออกมาทันทีทุกคนจึงรีบเข้าไปในห้องน้ำเห็นเส้นผมเป็นกระจุกล่วงอยู่หน้าห้องน้ำจึงคิดว่าแม่บ้านยังจะไม่ได้เข้ามาทำความสะอาดละมั้งแต่คุณบาสก็แน่ใจว่าตอนที่อาบน้ำเมื่อวานก็ยังไม่เห็นมีก็เลยเอาน้ำฉีดลงท่อไป
แล้วก็ไม่อยากคิดอะไรมากทุกคนก็เลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกไปทานข้าวข้างนอกกันพอทานข้าวเสร็จก็เดินกลับมาระหว่างที่เดินกลับมาคุณบาสสังเกตเห็นแม่บ้านคนหนึ่งเดินถือดอกไม้ธูปเทียนตรงไปยังบ้านพักที่คุณบาสพักกันอยู่จนถึงหน้าบ้านพักแม่บ้านก็ยกมือไหว้พร้อมจุดธูปเทียนคุณบาสและเพื่อนๆตกใจมากแม่บ้านหันมาเห็นคุณบาสและเพื่อนๆก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็บอกว่าตรงนี้เข้าไม่ได้นะคะเป็นเขตห้ามเข้าคุณบาสก็ตอบไปว่าทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะครับผมและเพื่อนๆพักอยู่ที่บ้านหลังนี้ครับพอแม่บ้านได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจแล้วบอกว่าขอโทษค่ะป้าไม่รู้แล้วรีบดับธูปเทียนแล้วเดินหนีออกไปเลยทุกคนก็งงว่าแม่บ้านมาไหว้อะไรหรือจะเป็นศาลเลยลองดูกันทั่วก็ไม่มีทุกคนก็คิดว่ามันแปลกๆแล้วจากนั้นก็เข้าไปในบ้านพักตามปกติจนถึงราวๆ 6 โมงเย็นก็ได้คุยกันว่าเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวผับกันพอออกไปเที่ยวผับกินดื่มกันได้ถึงประมาณตี 1ก็ได้ขับรถกันออกมาคุณบาสเป็นคนขับและมีเพื่อนซ้อนหลังอีก2 คนส่วนอีกคันหนึ่งคุณต้องเป็นคนขับและมีเพื่อนซ้อนท้ายอีก3 คนคุณต้องขับนำไปก่อนคุณบาสอยู่คันหลังสักพักหนึ่งคุณบาสรู้สึกว่ามีมือโอบที่เอวทั้ง2 ข้างคุณบาสก็คิดว่าคงเป็นมือเพื่อนที่ซ้อนท้ายแต่พอสังเกตดีๆแล้วมันไม่ใช่มือของเพื่อนจึงหันกลับไปดูปรากฏว่าไม่ใช่มือของเพื่อนจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามือใครโผล่มาจากไหนตอนนั้นคุณบาสตกใจมากเกือบคุมรถไม่อยู่จึงค่อยๆรีบขับมาที่พักก็เจอเพื่อนอีก4 คนเข้าห้องนอนกันแล้วคุณบาสฝังใจกับเรื่องที่เพิ่งเจอมาก็เลยชวนคุณต้องนั่งดื่มกันต่อจนราวตี 2ก็เข้านอนกันคุณบาสรู้สึกกำลังเคลิ้มๆก็ได้ยินเสียงคนกระโดดลงจากเตียงดังตึ้งคุณบาสตกใจและหันไปมองและเห็นเป็นว่าเพื่อนคนหนึ่งกำลังเล่นพิเรนอยู่คุณบาสเลยไม่สนใจเลยนอนต่อแต่ตาของคุณบาสมองออกไปนอกประตูบ้านพักไปทางชายหาดเพราะว่าไม่ได้ปิดม่านไว้คุณบาสเห็นผู้ชายเล่นน้ำอยู่คนหนึ่งพอคุณบาสยิ่งมองก็เหมือนว่าผู้ชายคนนั้นยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากนั้นร่างของผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะปีนบันไดบ้านพักขึ้นมาพยายามจะกระโดดแต่ก็กระโดดไม่ถึงคุณบาสก็พยายามมองและสักพักเขาก็ปีนบันไดขึ้นมาได้แล้วมายืนอยู่ที่ประตูกระจกบ้านพักลักษณะเป็นชายผิวขาวอายุประมาณ 17-18 ตัวเปียกโชกคุณบาสนอนมองอยู่ประมาณ 3-4 นาทีแล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเดินผ่านกระจกเข้ามาคุณบาสตกใจมากคิดว่ามันชักไม่ดีแล้วแต่คุณบาสก็ภาพตัดไปไม่รู้สึกตัวอีกเลยจนมารู้สึกตัวอีกทีใกล้ๆเช้าได้ยินเสียงหายใจหอบแรงมากคุณบาสเลยหันไปมองปรากฏว่าร่างผู้ชายเปียกคนนั้นนอนหายใจหอบอยู่ข้างๆคุณบาสรู้สึกถึงความเย็นจากร่างของผู้ชายที่นอนอยู่ข้างๆเหมือนเนื้อหมูที่เพิ่งออกจากห้องแช่แข็งคุณบาสลุกขึ้นแล้วพยายามมองพอแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่เพื่อนก็เลยตัดสินใจเดินออกจากบ้านพักแล้วไปนั่งตั้งสติอยู่ข้างล่างคิดว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านนั้นมันคืออะไรกันแน่สักพักหนึ่งเพื่อนคุณบาสก็เดินออกมาจากบ้านพักทีละคนจนครบ7 คนคุณบาสก็เลยถามว่าเป็นอะไรเพื่อนก็ตอบว่านอนไม่ได้เลยคุณบาสก็ไม่ได้ถามต่อเพราะรู้อยู่แล้วว่าสาเหตุมันคืออะไรจนรุ่งเช้าคุณบาสและเพื่อนๆก็รีบเก็บของแล้วเช็คอินกันออกทันทีพอไปถึงฝั่งคุณบาสก็ได้โทรหาคุณแว่นแต่คุณแว่นก็ไม่รับสายจนผ่านไป3 วันก็ยังติดต่อคุณแว่นไม่ได้คุณบาสคิดว่าถ้าจะไม่ดีแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าจะไปหาคุณแว่นที่บ้านแต่พอไปถึงบ้านคุณแว่นก็ไม่มีใครอยู่เลยคุณบาสเลยโทรไปหาคุณแว่นอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่มีคนรับสักพักหนึ่งคุณพ่อของคุณแว่นขับรถเข้ามาในบ้านพอคุณพ่อเห็นหน้าคุณบาสและเพื่อนๆก็ลดกระจกลงแล้วด่าแบบเสียหายทันทีคุณบาสพอจับใจความได้ประมาณว่าพาแว่นไปเที่ยวที่ไหนมาถึงได้ป่วยหนักขนาดนี้ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลคุ
คุณบาสและเพื่อนๆก็ได้พากันไปเยี่ยมคุณแว่นที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นสภาพคุณแว่นคือนอนจับไข้หัวไม่มีเส้นผมสักเส้นเลยจนประมาณ4 เดือนคุณแว่นถึงมาเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นตอนที่คุณแว่นยืนปัสสาวะอยู่ที่ข้างบันไดคุณแว่นเห็นขาของคนห้อยลงมาจากหลังคาเลยหันขึ้นไปมองก็เห็นคนนั่งอยู่บนหลังคาแล้วมองลงมาที่คุณแว่นตอนนั้นคุณแว่นตกใจมากล้มลงแล้วปรากฏว่าผู้ชายที่อยู่บนหลังคาก็หายไปแล้วไปโผล่นั่งรวมอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆคุณแว่นได้เห็นแบบนั้นก็เลยไม่กล้ากลับเข้าไปนั่งในวงด้วยแล้วขอเข้าไปนอนก่อนพอรุ่งเช้าคุณแว่นก็รีบหนีกลับจากนั้นคุณบาสก็ได้กลับไปสืบเรื่องนี้โดยกลับไปที่บ้านพักต้นเรื่องแล้วคุณบาสก็สังเกตที่บันไดเหมือนมีฝุ่นแป้งสีขาวจับอยู่แล้วก็มีทองคำเปลวแปะอยู่ด้วยแล้วด้านข้างบันไดที่เป็นโขดหินก็มีแต่ดอกดาวเรืองมีดอกมะลิเต็มไปหมดจนคุณบาสต้องไปถามเรื่องนี้จากเพื่อนที่อยู่ละแวกนั้นเพื่อนก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาพักที่บ้านหลังนี้แล้วจมน้ำศพลอยขึ้นมาติดตรงโขดหินข้างบันไดที่พักกู้ภัยจึงเอาศพขึ้นมาตรงนั้นเลยแล้วเขาก็ถือกันว่าถ้าตรงไหนที่เอาศพขึ้นตรงนั้นจะแรงและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วหลอนเลยไหมครับแต่สำหรับผมแล้วคิดว่าการที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆไม่ใช่ว่าจะต้องเจอกันทุกคนนะครับสถานที่เดียวกันไปกัน100 คนอาจจะมีคนเจอแค่คนเดียวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เซนส์ของแต่ละคนนะครับคุณผู้ฟังครับเวลาที่เราไปพักที่โรงแรมแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือโรงแรมนั้นมีประวัติเรายังสามารถเปลี่ยนหรือย้ายโรงแรมได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพนักงานที่ต้องทำงานอยู่ที่นั่นแล้วเจอเรื่องหลอนๆถ้าเป็นคุณผู้ฟังจะทำยังไงครับและนี่คือเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนของพนักงานโรงแรมท่านหนึ่งโดยพนักงานโรงแรมท่านนี้ได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนั้นผมได้ย้ายจากกรุงเทพแล้วไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่สวยมากแต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดนะครับตำแหน่งที่ผมไปทำเป็นตำแหน่งที่ต้องใกล้ชิดกับแขกดูแลแขกโดยตรงบางที่เรียกว่าบัตเลอร์บางที่เรียกวิลล่าโฮสต์หรือรีสอร์ทโฮสต์แล้วแต่จะเรียกปกติแขกที่จะมาพักที่นี่จะได้วิลล่าโฮสต์ทุกหลังแขกที่เข้าพักแต่ละวันจะถูกกำหนดโฮสต์ขึ้นมาแล้วว่าใครจะเป็นคนดูแลคล้ายๆกับเด็กเสิร์ฟประจำโต๊ะในร้านอาหารซึ่งวิลล่าก็คือบ้านพักแบบส่วนตัวที่แยกออกมาจากโซนอื่นๆครับวันนั้นแขกที่ผมดูแลเป็นแขกที่มาฮันนีมูนกันเขาจะได้ไวน์ฟรีและผมจะต้องเตรียมไว้ให้เขาก่อนที่แขกจะมาถึงรีสอร์ทที่ผมอยู่เป็นแนวออกป่าๆครับมีต้นไม้เยอะตัวรีสอร์ทอยู่ใกล้ป่ายางด้วยครับผมรู้อยู่แล้วว่าแขกจะต้องมาเช็คอินหลังที่ผมเลิกงานซึ่งปกติผมจะเลิกงานประมาณ4 ทุ่มผมเลยตั้งใจจะเอาไวน์มาเตรียมไว้ที่วิลล่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะเลิกงานตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่มผมก็ตั้งใจจะเอาไวน์ไปเตรียมไว้ให้แขกก็ไม่ได้คิดอะไรหรือกลัวอะไรโซนวิลล่าของแขกที่จะมาพักจะแบ่งออกเป็น2 โซนติดป่ากับโซนที่อยู่ช่วงกลางรีสอร์ท2 โซนนี้จะถูกกั้นด้วยพงหญ้าเตี้ยๆและข้ามไปอีกฝั่งด้วยสะพานแขวนผมตัดสินใจไม่ขับรถบักกี้ไปโซนที่ติดป่าตรงวิลล่าฝั่งโน้นเพราะทางมันมืดและเล็กอีกอย่างตอนนั้นผมยังขับไม่ค่อยคล่องด้วยครับไม่เคยขับรถยนต์มาก่อนด้วยเลยขับไปจอดตรงสะพานแขวนแล้วเดินข้ามไปตอนนั้นมือข้างหนึ่งผมกดโทรศัพท์เล่นส่วนแขนอีกข้างหนึ่งก็อบถังไวน์ไว้ผมพยายามเดินช้าๆเพราะกลัวถังไวน์จะตกแต่พอเดินขึ้นไปกลางสะพาน
จู่ๆก็มีความรู้สึกว่าสะพานมันแกว่งแรงมากทั้งที่ผมก็เดินช้าๆความรู้สึกตอนนั้นไม่มีคำว่าผีหรือกลัวอะไรผมเลยหันกลับไปมองกำลังจะแซวว่าทำไมเดินแรงจังเพราะผมนึกว่ามีพนักงานเดินตามมาแต่พอหันกลับไปผมถึงกับช็อกเพราะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจับหัวสะพานอยู่เธอคนนั้นจ้องหน้าผมก็รีบหันหน้ากลับตอนนั้นตกใจมากคิดอยู่ว่าใช่แขกหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าหันกลับไปมองเลยรีบซอยเท้าไปที่วิลล่าที่อยู่ตรงหัวมุมอย่างไวลองนึกภาพตามนะครับสะพานอยู่ต่ำกว่าระดับทางเดินเวลาเดินขึ้นต้องใช้บันได 5-6 ขั้นจังหวะที่ผมเดินขึ้นบันไดไประดับสายตาก็จะมองเห็นช่องว่างใต้บันไดวินาทีนั้นเองผมเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนร่างนั้นกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ความรู้สึกตอนนั้นคือใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้วครับแล้วรีบเดินไปที่วิลล่าพอเข้าไปที่วิลล่าก็กลายเป็นว่ามืดและเงียบหนักกว่าเดิมอีกด้วยความกลัวผมไม่กล้าเดินกลับผมเลยโทรบอกเพื่อนที่อยู่หน้าฟรอนต์ให้มารับพอเพื่อนมาถึงเพื่อนก็ใช้วิธีกดกิ่งแต่ไม่เรียกชื่อผมกดแล้วไปยืนข้างๆประตูซึ่งถ้าเรามองจากตาแมวเรามองไม่เห็นตอนนั้นน้ำตาผมแล้วนึกว่าโดนผีหลอกจริงๆได้แต่อุทานออกมาสรุปเพื่อนก็เรียกชื่อแล้วบอกว่านี่ฉันเองผมก็ใจชื้นขึ้นมาที่เพื่อนมารับผมเลยส่งข้อความเข้ากลุ่มแผนกบอกว่าผมไม่ขอมาที่วิลล่านี้อีกแล้วนะมันน่ากลัวมากแต่ผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมหลายๆคนก็บอกว่าพี่ก็เคยเจอแบบนู้นแบบนี้ตรงนั้นมีผีนะแต่อารมณ์ตอนนั้นเขาอาจจะแกล้งผมก็ได้เพราะเห็นว่าผมกำลังตกใจกลัวอยู่อีกหลายๆวันถัดมาปกติแล้วที่นี่เราจะเอาห้องสปาให้แขกอาบน้ำก่อนที่แขกเช็คเอาท์ปกติแล้วพนักงานสปาจะกลับ3 ทุ่มแล้วแขกของผมจะกลับ3 ทุ่มกว่าฝั่งสปาเลยบอกว่างั้นหลังจากที่แขกออกไปแล้วให้ผมมาเช็คดูของเพื่อดูความเรียบร้อยและมาปิดไฟให้ด้วยผมก็รับปากเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วพอแขกอาบน้ำเสร็จเกือบ4 ทุ่มรปภ.ก็เดินมาเช็คเพราะไฟยังเปิดอยู่ซึ่งปกติ3 ทุ่มตรงสปาต้องปิดไฟแล้วผมก็บอกรปภ.ว่าแขกมาใช้งานนอกเวลาพอผมกลับบ้านตอน4 ทุ่มผมเลยแวะคุยกับรปภ.ตรงหน้ารีสอร์ทถามเขาว่าปกติเดินตรวจทุกที่เลยหรือเปล่าครับแล้วดึกดื่นไม่กลัวผีเหรอเขาก็ตอบว่ากลัวสิน้องแต่ไม่ต้องทำยิ่งตรงหัวโค้งวิลล่านั่นนะแถวนั้นน่ะเคยมีผู้หญิงมากรีดยางแล้วโดนฆ่าข่มขืนเคยมีคนเจอบ่อยๆอยู่ได้ยินแบบนั้นผมก็อึ้งไปสักพักแล้วเมื่อกลับมาห้องผมก็เอาคำบอกเล่าของรปภ.มาคิดตรงนั้นมันตรงที่เราเจอเงาวันนั้นนี่นาแล้ววันถัดมาก่อนเข้างานคือปกติผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารของโรงแรมแต่วันนั้นผมรู้สึกว่าเมนูที่เขาทำเป็นอาหารที่ผมไม่ชอบผมเลยไปกินร้านอาหารตามสั่งข้างนอกแถวรีสอร์ทผมเลยแอบถามป้าที่ร้านข้าวว่าป้าครับแถวนี้เคยมีข่าวข่มขืนอะไรแบบนี้ไหมครับป้าก็ตอบกลับมาว่าอ๋อมีแต่มันหลายปีแล้วนะน่าสงสารเขาเป็นเด็กขยันหน้าตาดีเขาโดนทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ฆ่าตอนไปกรีดยางคนร้ายเอาศพยัดใส่กระสอบปุ๋ยตอนคนมาเจอสภาพศพตอนนั้นคือเหมือนศพนอนกอดเข่าคุดคู้อยู่ในกระสอบผมได้ยินแบบนั้นแล้วแทบช็อกสรุปแล้วคือผมคิดว่าคืนนั้นผมคงโดนจริงๆแล้วล่ะแต่หลังจากนั้นผมก็ยังต้องทำงานที่นั่นต่อแต่ก็จะไม่เดินคนเดียวกลางคืนอีกแล้วครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับแต่ก็สร้างความหลอนได้พอสมควรถ้าเป็นคุณผู้ฟังถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้และได้ทราบของประวัติที่มาที่ไปของวิญญาณคุณผู้ฟังยังจะทำงานอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่าครับแต่สำหรับผมคิดว่าดวงวิญญาณนี้
คงไม่ได้ตั้งใจมาหลอก เขาอาจจะอยู่ตรงนั้นของเขาอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะแค่มาขอส่วนบุญของเราก็ได้นะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ กดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง สามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการ หรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอน โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเงียบงันในคืนมืดมิดเพียงเงาตะคุ่มสะท้อนใจวิญญาณหญิงสาวล่องลอยรอคอยใครสักคนมาปลดปล่อยถูกขังอยู่ในบ้านร้างไร้ซึ่งลมหายใจรอคอยวันสิ้นสุดรอคอยการปลดปล่อยความทรงจำเหลื